สวัสดีครับวันนี้ผมก็เพิ่งจะลงเวรมาเมื่อเช้านี้เองนะครับพอดีอยู่เวรช่วงเสาร์อาทิตย์เดี๋ยวนี้ตอนที่อยู่เวรในเคสเยอะมากเลยนะครับก็อาจจะวุ่นวายนิดหนึ่งในช่วง2 วันที่ผ่านมาก็เลยไม่ได้มีไลฟ์นะครับแล้วก็มีแค่คลิปที่เอามาลงนะครับก็สนุกดีเดี๋ยวนี้ผมก็หาหัวข้ออะไรแปลกๆเล่าไปเรื่อยๆนะครับดูซิว่ามันจะมีความเกี่ยวข้องอะไรไหมแล้วบางอย่างก็คิดว่า ถ้าเราเคยเอาสิ่งที่เราเคยมีคำถามแล้วเราก็เคยคิดมาก่อนในตอนเด็กๆเนี่ยเอามาเล่ามันน่าจะสนุกดีอย่างเรื่องความว่างเปล่าที่ผมเล่าไปก็เป็นสิ่งหนึ่งซึ่งสมัยก่อนผมก็เคยคิดว่ามันจะยังไงจะคิดได้ยังไงนะครับคือพอหลังจากดูคำตอบของหลายๆคนเนี่ยมันก็มีคนที่คิดว่าเราพูดในแง่ของธรรมะหรือพูดในแง่ของวัตถุถ้าพูดในแง่ของธรรมะเนี่ยมันก็คือมีความว่างเปล่าอยู่จริงๆคือการดับศูนย์อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าให้ผมลองพิจารณาดีๆเนี่ยการที่คุณจะพูดถึงเรื่องของความว่างเปล่ามันจะมีจริงก็ต่อเมื่อคุณมีกรอบกำหนดในเรื่องนั้นๆนะครับเช่นเป็นกรอบภายใต้ธรรมะเป็นกรอบภายใต้อะไรสักอย่างหรือเป็นอ่าบริบทบางบริเวณที่ด้านในของมันเนี่ย น่าจะมีความหมายของความว่างเปล่าเข้ามาเกี่ยวข้องอย่างไรก็ตามตัวกรอบตัวบริบทเองมันก็ไม่ใช่ความว่างเปล่ามันคือการมีอะไรสักอย่างดังนั้นถ้าเกิดคุณไม่มีของเหล่านี้เป็นตัวกำหนดยังไงคุณก็จะหาความว่างเปล่าไม่ได้อยู่ดีนั่นแหละนะครับนั้นก็เลยเป็นสิ่งที่ย้อนแย้งในตัวเองนะครับแต่แน่นอนว่าคนที่ศึกษาธรรมะมาพอสมควรเนี่ยก็มักจะยกเอาข้อธรรมะต่างๆมาปัญหาของคนที่ศึกษาธรรมะเยอะๆแล้วอ่า มาถกเถียงในเรื่องพวกนี้เนี่ยมันมีอยู่ข้อหนึ่งที่ผมเจอมากๆเลยคือเขาจะอ้างสิ่งที่เขาได้รับได้ยินได้ฟังมาจากพระจากบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถซึ่งคนเหล่านั้นเนี่ยอาจจะบางทีคิดเองบางทีก็อาจจะได้รับการถ่ายทอดความรู้มาเป็นทอดๆนะครับ แต่ยังไม่เคยไปตั้งคำถามกับสิ่งที่ตัวเองรู้มานะครับก็ถ้าเราลองย้อนไปสมัยพระพุทธเจ้าท่านก็เคยตรัสไว้ว่าเราเนี่ยไม่ต้องเชื่อใครสักคนเราต้องเชื่อว่าถ้าเราคิดขึ้นมาแล้วเราก็ประสบพบด้วยตัวเองมันถึงจะน่าเชื่อถือนะครับอย่างงั้นการที่เราไปเชื่อบอกว่าเนี่ยตามตำราเขากล่าวไว้ว่าธรรมะสมัยก่อนกล่าวไว้ว่าที่โน่นคนนั้นคนนี้กล่าวไว้ว่าอันนี้ผมก็ยังเชื่อไม่ได้เนาะก็เลยจะตั้งคำถามไปเรื่อยๆส่วนว่า จะตั้งคำถามแล้วมันได้อะไรขึ้นมา มันได้ความสนุกดีครับแค่นั้นเลยไม่ได้ไม่ได้มีอะไรที่มันมากไปกว่านั้นนะครับมันก็ประเทืองปัญญาดีนะครับผมก็เลยคิดไปเรื่อยๆส่วนมีคนมาพูดถึงเรื่องของนิพพานมีจริงผมต้องบอกอย่างงี้ครับนิพพานเนี่ยมันเป็นเรื่องของสิ่งส่วนบุคคลดังนั้นถ้าเกิดคุณไม่สามารถไปถึงนิพพานเองได้เนี่ยคุณพูดไม่ได้หรอกครับว่านิพพานมีจริงนะครับของบางอย่างมันต้องเข้าใจได้ด้วยตัวเองการที่เราไปฟังไปได้ยิน แล้วเอามาพูดว่าสิ่งนั้นสิ่งนี้มันมีจริงๆ โดยที่เราไม่สามารถที่จะเข้าถึงมันได้อะมันไม่ใช่ความเข้าใจแล้วครับมันคือความเชื่ออามันคือความเชื่อเลยนะครับสำหรับผมมองว่าถ้ามันมีจริงๆขึ้นมาเนี่ยมันต้องเป็นการเข้าใจแล้วก็เข้าถึงมันด้วยตัวเองนะครับเหมือนกับเวลาที่เราทำโจทย์เลขยากๆอย่างเงี้ยเราทำได้นะแต่คนที่มันทำไม่ได้มันก็ทำไม่ได้อยู่ดีนะเราบอกมันว่าไม่เห็นมันจะมีอะไรเลยมันก็เนี่ยทำแบบเนี้ยนะครับเขาก็ไม่เข้าใจอยู่ดีว่าเราทำได้ยังไง นะครับง่ายๆดังนั้นเนี่ยคนคนนั้นก็จะเข้าใจในเรื่องโจทย์เลขยากๆได้ก็ต่อเมื่อเขาเข้าใจด้วยตัวเองไปถึงด้วยตัวเองแล้วเขาถึงจะสามารถบอกได้ว่ามันไม่ยากมันทำได้หรือเอาเรื่องที่มันชัดใกล้ตัวมากกว่านั้นหน่อยก็คือเรื่องของความสำเร็จเรื่องของเงินใช่ไหมคือสมมุติว่าบางคนเนี่ยมีเงินเยอะจนกระทั่งเป็นเศรษฐีผ่านอะไรมาเยอะแยะ แล้วก็สามารถที่จะมาเล่าให้ทุกคนฟังได้ว่าเฮ้ยชีวิตของเราเนี่ยลำบากมามากเลยนะเราต้องปากกัดตีนถีบเราต้องสู้ไม่ยอมถอยเรามีเวลาที่เราท้อช่วงเวลาที่มืดมนของชีวิตแล้วเราก็ผ่านมาได้จนเรามีวันนี้แต่คุณต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่ามันไม่ใช่ทุกคนที่ปากกัดตีนถีบสู้ไม่ถอยเจอปัญหามาเยอะมีเวลาที่มืดดำของชีวิตแล้วจะประสบผลสำเร็จ ไม่ได้แปลว่าคุณสู้เต็มที่แล้วคุณจะประสบผลสำเร็จนะแล้วคนแบบเนี้ยเขาก็อาจจะคิดว่าความสำเร็จมันคงเป็นเรื่องเกินจริงนะครับดังนั้นเนี่ยคนเหล่าเนี้ยก็จะไม่มีทางเข้าใจในความสำเร็จว่ามันมีจริงได้ มันจะมีคนที่เข้าใจได้อย่างเดียวก็คือคนที่ไปถึงแล้ว ส่วนคนที่ยังไม่ถึงเลยตั้งแต่แรกเราก็ไปมองดูว่าเฮ้ยคนนั้นเขาเป็นเศรษฐีคนนี้เขาเป็นคนดังระดับโลกนะเขาต้องผ่านอะไรมาเยอะแยะกว่าเขาจะดังขนาดนั้นได้คนเหล่านี้ก็ไม่รู้ว่ามันมีความสำเร็จอย่างนั้นอยู่จริงๆเพราะว่า
ตัวเองอะยังไม่ถึงแต่ไปฟังเข้ามาแล้วเห็นตัวอย่างแค่นั้นเองส่วนว่าเห็นตัวอย่างแล้วเขาผ่านอย่างนั้นมาจริงๆหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับนี่แหละมันก็เลยต้องแบบถ้าเราจะพูดถึงเรื่องนิพพานสำหรับผมนะผมมองว่าคุณต้องถึงเสียเองก่อนแล้วผมถึงจะมันเชื่อไม่ได้ล่ะมันต้องมีคนถึงสักคนหนึ่งแล้วคนถึงคนนั้นน่ะมาพูดแล้วเขาเชื่อในสิ่งที่เขาถึงอันเนี้ยใช้ได้หน่อยนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นคนอื่นมันเป็นได้แค่ความเชื่อเท่านั้นแหละครับนะท่านจะเชื่อหรือไม่เชื่ออันนี้แล้วแต่ซึ่งมันไม่ได้ผิดอะไรนะแต่ว่าการเข้าใจและเข้าถึงจริงๆอะมันไม่ใช่อย่างเดียวกับความเชื่อในมุมมองของผมนะส่วนคุณจะมองแล้วเอ๊ะเห็นแตกต่างไปจากเดิมยังไงก็ได้นะครับเนื่องจากวันนี้เนี่ยผมให้ทุกคนถามมาได้นะครับดังนั้นผมจะไม่สามารถอ่านข้อความทั้งหมดได้ก็จะดูว่ามันมีข้อความอันไหนที่โดดเด่นเราก็จะเอาอันนั้นมาอ่านแล้วก็เล่านะครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามานะครับอืม ผมชอบเรื่องประวัติศาสตร์หรือเปล่า ผมชอบนะครับแต่ก็ไม่ได้ศึกษาอะไรมากมายนะครับเพราะว่ามันเยอะอะมันเยอะแล้วมันยากแล้วผมก็จำไม่ค่อยได้เท่าไรนะครับเรื่องประวัติศาสตร์นะครับวันนี้ไม่ได้ดื่ม Rockstar นะครับแต่ตอนนี้เป็นยังไงแต่ละคนก็ฟังเพลง Rockstar กันเยอะแยะผมมองว่ามันมีอะไรหลายๆอย่างนะอ่า เราเรียนรู้เพลงเราเรียนรู้อะไรบ้างจาก Rockstar คราวนี้สำหรับผมมองว่านะคือมันเยอะมากเลยอย่างแรกเลยนะครับคือคนที่น่าจะเป็นที่รักของทุกคนกลับไม่ได้เป็นที่รักของทุกคนมันต้องมีคนที่ไม่รักใช่ไหมอย่างลิซ่านี่เราดูว่าเขาต้องเป็นสุดยอดมันน่าจะแบบดีทุกอย่างเราไม่เห็นจะมีอะไรที่เราจะไปว่าเขาได้เลยแต่ก็เห็น drama ในบอร์ดเกาหลีถูกไหมครับทำไมถึงทำอย่างงั้นทำไมถึงทำอย่างงี้ นะครับเยอะแยะไปหมดแล้วในตัวเพลงของเขาเองเนี่ยก็คือจริงๆมันเหมือนเคยมีน่าจะมีเรื่องหรือเหตุการณ์ต่างๆที่ทำให้เป็นข้อขัดแย้งไม่พอใจนะครับอย่างที่เสียดสีเรื่องของสอนภาษาญี่ปุ่นอย่างเงี้ยใช่ไหมใครลองไปอ่านมาดูแล้วใช่ไหมครับว่าเฮ้ยนี่เขาตั้งใจจะเสียดสีว่าลิซ่าของเราไม่ดังนะครับแต่ก็ไม่ใช่เลยถูกไหม เขาก็ดังขนาดนั้นแล้วก็มีหลายๆเรื่องนะครับทั้งคนที่ทำมิวสิกนี้ส่วนใหญ่เป็นคนไทยอ่าเรื่องของการที่บอกว่าโพรดักชันจากประเทศไทยมันคงดังขนาดนั้นไม่ได้อันนี้ก็ตอบให้เห็นชัดเจนนะครับอืมนี่แหละมันก็มีการตอบให้เห็นชัดเจนแล้วก็นอกเหนือจากนั้นก็หลายๆเรื่องนะครับเรื่อง LGBTQ ทุกๆอย่างนะครับ มันเหมือนกับเป็นการที่ตอบข้อสงสัยข้อกังขาของสังคมด้วยการกระทำให้เห็นไปเลยนะครับออกมาลงในมิวสิกวิดีโออย่างเดียวเลยให้แบบเฮ้ยให้เห็นโจ่งแจ้งกันไปเลยไม่ต้องมานั่งตอบทีละคน2คนว่าเฮ้ยฉันไม่ได้เป็นแบบนั้นเมืองไทยไม่ได้เป็นอย่างปัญหาอย่างงี้ไม่ได้เถียงกับใครเลยนะครับก็ตอบด้วยการกระทำครั้งเดียวรู้กันหมดทั้งโลกเลยนะผมหวังว่ามันแบบนี้มันก็เจ๋งดี นะครับแต่อย่างไรก็ตามสิ่งซึ่งผมรู้สึกว่าทุกคนน่าจะเรียนรู้อย่างหนึ่งก็คือว่าไม่ว่าคุณจะเป็นคนดีแค่ไหนดียังไงมันต้องมีคนที่ไม่ชอบคุณแล้วก็ไม่เห็นด้วยกับคุณอยู่ดีนั่นแหละนะเออแล้วก็ไม่มีความจำเป็นจะต้องไปใส่ใจคนพวกนี้เท่าไรนะครับสำหรับผมมองนะอืม ตอนนี้ก็เป็นตอนแรกๆผมกะว่าเอ๊ะจะเอาผมฟังเพลง Rockstar ครั้งแรกนี่ผมมองว่าว่ะเราน่าจะมาแปลให้ฟังแต่ว่าผมเห็นในอินเทอร์เน็ตบางคนแปลเต็มไปหมดแล้วไม่แปลแล้วกันง่ายดีไหนๆเขาก็แปลกันมาเรียบร้อยเราจะมาแปลทำไมนะให้มันเสียเวลานะครับคุณกีตาร์บอกว่าพ่อถูกเจาะปอดเอาชิ้นเนื้อไปตรวจหลังเจาะเสร็จแล้วใช้เครื่อง CPAP ได้หรือเปล่าใช้ได้ครับไม่มีปัญหาเลยจริงๆใช้ได้ทันทีเลยตั้งแต่แรกนะครับ Rosie มองโต๊ะกินข้าวก็นั่นสิเนาะครับ นึกอยู่ว่ามีไลฟ์หรือเปล่าก็อาจจะมีเป็นบางทีนะครับกำลังกินฮักเก๋าก็ดีนะครับกินไปเรื่อยๆนะครับอ่านหนังสือสอบยังไงให้เข้าใจและจำได้ไวมีครับผมเคยทำคลิปไปแล้วลองไปดูคลิปพวกนั้นดูนะครับผมมีตั้งแต่แบบอ่านยังไงให้เราจำได้ไวและได้นานเอ่อถ้าเราไม่ค่อยมีสมาธิแล้วเราจะทำยังไงถ้าเราอ่านหนังสือสอบแล้วมันมีปัญหาที่ว่า
เจอข้อสอบที่มันออกไม่ตรงกับที่เราอ่านเรามีวิธีแก้ไขยังไงผมเคยทำคลิปพวกนี้ไปหลายคลิปแล้วนะครับแล้วก็วิธีอยู่ในนั้นยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงวิธีแต่อย่างใดนะครับยินดีต้อนรับคุณมินรตาเข้าสู่เมมเบอร์ด้วยนะครับเลือกทานระหว่างสารให้ความหวานเทียมและหญ้าหวานกับน้ำตาลควรทานอันไหนมากกว่าถ้าให้เลือกผมว่ากินได้ทั้งหมดนั่นแหละครับเพียงแต่ว่าจะต้องจำกัดปริมาณไม่มีอันไหนที่มันปลอดภัยแล้วคุณจะกินเข้าไปเยอะๆแล้วถือว่าปลอดภัยนะฮะเราต้องเข้าใจตรงนี้เลยนะครับคุณกินหญ้าหวานก็ได้คุณจะกินหญ้าหล่อฮังกล้วยก็ได้หรือคุณจะกินน้ำตาลตรงๆเข้าไปเลยก็ได้เพียงแต่ว่าอย่ากินเยอะเท่านั้นเยอะคือแค่ไหนถ้าเกิดคุณมีลูกสักคนเนี่ย แล้วคุณให้ลูกคุณกินน้ำตาลคุณจะให้เขากินเข้าไปแค่ไหนใช่ไหมคุณจะให้ลูกกินอ่าน้ำตาลเทียมเข้าไปแค่ไหนนะครับเช่นสมมุติว่าลูกออกมาแล้วแบบนี่ไงหญ้าหวาน Stevia มันอยู่ในซองแล้วเราจะเอาไปใส่อะไรก็แล้วแต่ที่เรากินลูกบอกว่าเฮ้ยอันนี้มันปลอดภัยนี่แม่ใช่ไหมมันไม่ทำให้เราเป็นเบาหวานไม่ทำให้โรคอ้วนหรอกงั้นผมขอใส่ไป20ซองเลยแล้วกันเพราะว่ามันไม่เป็นอันตรายนี่ คุณจะรู้สึกยังไงลูกใส่ไป20ซองในก้อนเดียวอะโอ๊ยใส่ไปแค่อันซอง2ซองพอแล้วลูกอะไรเงี้ยทำไมอะแม่มันไม่เห็นจะอันตรายเลยใส่20ซองไม่ได้เหรอ100ซองก็ยังได้เขาไม่เห็นมันเป็นเบาหวานเลยนะคุณใช้สามัญสำนึกของคุณในการตัดสินเอาเองว่ามันจะมากแค่ไหนน้อยแค่ไหนมันไม่มีใครกำหนดมาหรอกครับแต่ผมรู้แค่ว่าโลกเรามันไม่มีอะไรที่มากไปแล้วมันดีต่อให้สิ่งนั้นมันจะดีก็ตามนะครับเหมือนการออกกำลังกายอะคุณว่าการออกกำลังกายมันดีใช่ไหมแต่ถ้าคุณออกมากเกินไป มันก็มีปัญหานะครับยินดีต้อนรับพี่ทริปนะครับมาคนที่300กว่าเสียงผมเหมือนมีไข้นิดๆเสียงเหมือนมีไข้ผมไม่รู้เหมือนกันว่าเสียงมันเป็นยังไงแปลว่าเหมือนมีไข้ผมไม่เคยได้ยินคำนี้มาก่อนนะแต่ไม่น่าใช่นะครับถ้าผมฟังเสียงคนคนหนึ่งอะผมยังไม่รู้เลยว่าเขามีไข้นะเสียงมันไม่น่าจะบอกไข้ได้นะครับว่ามันเป็นไม่เป็นขอบคุณคุณ Audit Pro นะครับที่ให้การสนับสนุนมานะครับ ลบรอยสักแล้วหมึกที่สักไปมันจะอยู่ตรงไหน มันจะโดนทำลายจากไอ้สิ่งที่ใช้ในการลบรอยสักนะครับใช้เลเซอร์มันจะทำให้พวกเม็ดสีเนี่ยแตกเป็นเล็กๆแล้วก็ทำให้เซลล์ของเรามันกำจัดทิ้งไปได้นะครับก้าวขึ้นรถพลาดมีอาการเวลาหมุนไม่ได้เจ็บปวดอะไรไม่ต้องทำอะไรครับรอเวลาถ้ามันไม่เจ็บปวดอะไรปวดหัวเวลาไปที่ร้อนๆแล้วเข้าห้องแอร์เกิดจากอะไรน่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของเส้นเลือดอย่างงี้เสียมากกว่ามั้งครับแต่มันไม่ต้องทำอะไรอยู่แล้วอะนะครับ ชอบกินเค็มมีเวลาวิธียังไงให้กินเค็มได้โดยไม่อันตรายนอกจากให้การขับเหงื่อช่วยได้ไหมครับไม่น่าจะมีอะไรครับอย่างดีเราก็อาจจะกินน้ำเข้าไปอย่างไรก็ตามนะกินเค็มมากในคนที่มีโรคไตโรคหัวใจหรือโรคตับไม่ดีทั้งนั้นไม่มีวิธีแก้ด้วยบอกไว้ก่อนนะไม่มีวิธีแก้ในคนธรรมดาคุณยังจะพอออกกำลังกายให้เหงื่อมันออกไปได้กินน้ำเยอะๆให้มันขับเอาเกลือออกมาได้แต่ในคนที่เป็นโรคตับโรคไตโรคหัวใจพวกเนี้ย ถ้าคุณกินเค็มเข้าไปแล้วคุณกินน้ำตามเข้าไปเหมือนคนธรรมดานะคุณจะน้ำท่วมปอดได้ง่ายๆเลยเออนั่นแหละคุณก็ต้องระวังไว้ให้ดีนะครับอืมเดี๋ยว Rosie มันก็จะวันเกิดวันพรุ่งนี้แล้วเนาะซึมเศร้าไม่ได้รักษาทำให้ตัวเองไม่เศร้าทำให้ตัวเองปกติแต่ในใจยังเศร้าเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆจะหายหรือแย่ลงจะแย่ลงครับ ผมบอกไว้อย่างนี้ก่อนโรคซึมเศร้าโรคทางด้านจิตใจถ้าเกิดคุณพยายามทำเต็มที่แล้วมันยังเหมือนเดิมเนี่ยมันจะมีแนวโน้มแย่ลงเพราะว่าสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบตัวคุณเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่สิ่งแวดล้อมที่คุณชอบเท่าไรนะครับมันจะมีแต่เรื่องแล้วก็โลกเรามันมีแต่เรื่องทุกวันอยู่แล้วมันเป็นไปไม่ได้ที่คุณจะไม่เจอปัญหาไม่เจอเรื่องถูกไหมทีนี้ถ้าเกิดคุณเจอเรื่องหนึ่งแล้วสมองคุณมันคิดในแง่ของความไม่ดีในแง่ลบอย่างเงี้ย มันก็จะลบทุกครั้งที่คุณเจออะไรใหม่ๆที่เป็นปัญหาแล้วไปเรื่อยๆคุณพยายามแล้วพยายามอีกความเศร้ามันก็ไม่หายไปไหนมันก็จะเป็นมากขึ้นหนักขึ้นแล้วสุดท้ายมันก็จะถึงขั้นที่แบบแย่จะกลายเป็นวังวนที่ทำยังไงมันก็ออกไปไม่ได้ในกรณีอย่างเงี้ยรีบหาจิตแพทย์ตั้งแต่แรกๆเนี่ยมันจะดีที่สุดเหมือนกับเวลาที่เรารักษาอะไรสักอย่างเรารักษาตอนแรกเนี่ยมันง่าย
นะครับแล้วก็มักจะดีขึ้นเร็วหายได้แต่ถ้าเอาไปเอาตอนท้ายๆแล้วเนี่ยบางทีมันไม่หายมันแย่ไปแล้วหรือมันส่งผลอะไรที่เป็นผลถาวรแล้วมันไม่หายไปเลยนะครับก็ต้องระวังตรงนั้นครีมเทียมอันตรายมากจริงครับจริงๆครีมเทียมไม่ได้อันตรายมากขนาดนั้นไอ้ที่อันตรายคือเนยเทียมมากกว่านะครับซีสต์ไม่สามารถลดการเกิดได้ครับในปัจจุบันยังไม่มีวิธีในการลดการเกิดซีสต์เลยยกเว้นไปตัดมันทิ้งนะครับ อายุ54สูง175หนัก64รู้สึกว่าตัวเองผอมไปออกกำลังกายเพิ่มเติมแบบไหนดีไปฟังคลิปเรื่องของการเพิ่มน้ำหนักครับผมเคยสอนในนั้นไปแล้วแต่ที่ต้องทำแน่ๆก็คือการออกกำลังกายแบบเวตเทรนนิงแล้วกินโปรตีนให้ถึงมันก็จะเพิ่มน้ำหนักได้นะครับรายละเอียดไปอยู่ในคลิปนั้นนะครับเพื่อนเชื่อว่าวิทยาศาสตร์ไม่ใช่ทุกสิ่งเอ่อเขาพิสูจน์มาแล้วออกจะเป็นสายจีนฮวงจุ้ยแต่ต้องลองตัวเองถึงจะรู้เรื่องนี้ผมก็ไม่เชื่อเขานะ อืมมนุษย์เนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่ประหลาดอย่างหนึ่งนะครับคือมนุษย์เนี่ยมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีความเชื่อในเรื่องเหนือธรรมชาติแค่นั้นเลยส่วนสัตว์อื่นๆเนี่ยไม่ได้มีอะไรที่มันเป็นเรื่องเหนือธรรมชาติเราจะสังเกตอย่างหนึ่งก็คือเราไม่เคยเห็นสัตว์อะไรทำพิธีกรรมอะไรสักอย่างที่เราเคยเห็นเลยนะมันไม่มีอะไรอย่างนั้นนะมีแต่มนุษย์ที่แหละบูชาอะไรสักอย่างหนึ่งไปฆ่าตัวอะไรสักอย่างเอาเลือดมาบูชาอย่างเงี้ยมีแค่มนุษย์เท่านั้นนะที่เป็นแบบนั้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมมองว่าเวลาคนเราเนี่ยเอ่อมีปัญหาอะไรสักอย่างแล้วหาทางแก้ไม่ได้อะมันมีวิธีหนึ่งคือคิดว่ามันมีแรงกระทำจากเบื้องบนซึ่งเราไม่รู้ไม่สามารถอธิบายมันได้แล้วเอานั่นน่ะมาอธิบายในสิ่งที่ตัวเองเจอมันก็เลยทำให้มนุษย์เนี่ยมีความเชื่อต่างๆนานาทำอะไรแปลกๆอย่างเงี้ยนะครับเต็มไปหมดเลย ถ้าเชื่อแล้วไม่ได้ส่งผลให้เกิดข้อเสียอะไรเราก็เชื่อไปได้นะครับแต่ถ้ามันเชื่อแล้วมันทำให้เรามีปัญหาต่างๆผมก็ว่าคุณต้องระวังไว้หน่อยแล้วกันนะครับอืมขอบคุณคุณวัชราพรนะครับที่สนับสนุนมานะครับลิซ่าโดนเกาหลีไม่ชอบน้องเลยโชว์ผิวดำรอยสักให้รู้ไปเลยว่าชอบไหมก็นั่นสิครับโชว์แผลเป็นที่ปากด้วยใช่ไหมครับตรงเนี้ยผมเคยเห็นอยู่อันหนึ่ง MV อันนี้มันเป็น MV ที่ผมมองว่าเป็นความเป็นตัวเองที่สุดนะครับคือสมัยก่อนตอนที่เขายังอยู่ที่เกาหลียังมีการโดนกดดันต่างๆเนี่ยเขาไม่สามารถเป็นตัวของตัวเองได้เต็มที่เพลงก็แต่งไม่ได้ใช่ไหมเกาหลีนี่ศิลปินห้ามมีส่วนในการแต่งเพลงของตัวเองนะถ้าเป็นค่ายพวกเนี้ยแต่งเองไม่ได้เพราะว่าเขากลัวว่าเราจะเอาความสามารถเนี่ยไปทำอะไรสักอย่างในอนาคตก็ไม่รู้นะครับเราก็ต้องอยู่ภายใต้การดูแลทุกอย่างของเขาคือเหมือนเขาเป็นเจ้าชีวิตเราเลย มันก็เลยทำให้แสดงตัวตนที่แท้จริงออกมาไม่ได้นะครับความที่ไม่เพอร์เฟกต์ต่างๆที่เขาไม่อยากจะให้เอาออกมาเขาก็ต้องปิดไว้ให้หมดแต่พอออกมาทำของตัวเองแล้วคราวเนี้ยก็เป็นตัวของตัวเองแบบเต็มที่แล้วเดี๋ยวผมคิดว่ามันคงต้องมีอะไรสักอย่างออกมาอีกในอนาคตนี่แหละที่ทำให้เราดูเป็นตัวของตัวเองนะครับอืมเอ็นร้อยหวายคือเอ็นที่ใหญ่ที่สุดและแข็งแรงที่สุดในร่างกายใช่ครับการเดินออกกำลังกายช่วยให้เอ็นร้อยหวายแข็งแรงขึ้นหรือเปล่า อ่าไม่ค่อยนะครับเวลาที่เราจะออกกำลังกายพวกเส้นเอ็นพวกเนี้ยมันจะต้องมีแรงกระทำกับเส้นเอ็นพวกนี้เยอะพอสมควรนะครับแรงกระทำต่อเส้นเอ็นตรงเอ็นร้อยหวายตรงนั้นเนี่ยก็เป็นการที่เราใช้กล้ามเนื้อน่องเรานั่นแหละครับถ้าเราออกกำลังกายกล้ามเนื้อน่องด้วยวิธีเขย่งอย่างเงี้ยมันจะช่วยได้มากกว่าแต่เขย่งธรรมดามันก็เด็กๆไปถ้าเราอยากจะให้มันแข็งแรงเพิ่มขึ้นเราต้องใช้น้ำหนักนะครับเขย่งโดยแบกน้ำหนักไว้อะไรอย่างเงี้ย หรือจะเป็นเครื่อง squat ก็ได้แต่ว่าเราใช้ปลายเท้าในการยันมันไว้แล้วก็ทำการเขย่งบนตัวเครื่อง squat เนี่ยก็จะช่วยเราได้มากนะครับขอบคุณพี่ทิพย์นะครับที่สนับสนุนมานะครับชาในหูยังไม่หายปกติไหมน่าจะปกตินะครับก็ต้องรอไปก่อนพูดถึง Quantum Field ที่ใช้เชือก Graviton ยังไม่มีคนหาเจอปัจจุบันก็ยังไม่หาไม่เจอนะครับ อะไรที่ทำให้เขาพูดถึงอนุภาคนี้และตั้งชื่อมันออกมาได้แรงที่มันกระทำครับ ปัจจุบันเนี่ยมันยังมีปัญหาในการรวมทฤษฎีของสิ่งที่เล็กๆมากๆกับสิ่งที่ใหญ่มากๆอยู่นะครับ
ถ้าเป็นสิ่งที่ใหญ่มากๆเนี่ยอ่าแรงดึงดูดเนี่ยมันไม่ใช่อนุภาคแรงดึงดูดเนี่ยคือ space time ที่มันมีการบิดเบี้ยวไปนะครับพอมัน space time บิดเบี้ยวเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเรามีแรงดึงดูดคล้ายๆกับว่าเรามีผิวยางอันหนึ่งนะครับยางแบนๆแล้วพอเราเอาของหนักๆไปวางไว้ตรงยางเนี่ยมันบุ๋มลงไปใช่ไหมไอ้นี่แหละไอ้การที่มันบุ๋มลงไปเนี่ยมันเป็นการทำให้ space time เนี่ยมีการบิดงอโค้งนะครับดังนั้นถ้าเราเอาลูกบอลกลิ้งไปใกล้ๆเนี่ยมันก็จะโดนตรงนั้นดูดเข้าไปไว้ชนกับของหนักๆที่เราวางไว้ตั้งแต่แรกนะครับแต่ถ้ามันไม่มีอะไรวางไม่มีการโค้งเว้าของตัว Space Time เลยสักนิดเดียวเนี่ยมันก็ไม่มีทางที่ไอ้ก้อน2ก้อนนี้จะมาเจอกันได้ถูกไหมครับนี่คือเป็นการอธิบายในแบบมหภาพใน Macro ในสเกลที่ใหญ่มากๆส่วนสเกลที่เล็กมากๆเลยอะเล็กจิ๋วเลยเนี่ยคือเขาเชื่อว่ามันมีการส่งถ่ายอานุภาคพวกเนี้ยเป็นการส่งถ่ายของเรื่องของแรงดึงดูดเช่นเมื่อวานผมพูดเรื่องพวก weak force strong force ซึ่งมันก็เป็นการส่งถ่ายอ่าของพลังงานบางชนิดที่ทำให้มันเป็นแบบนั้นอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับก็มีคนพยายามจะเอา2ทฤษฎีนี้มารวมกันเพราะว่าอ้าวทำไมไอ้พอมันเป็นของเล็กๆเนี่ยเป็นเพราะว่ามันส่งผ่านอนุภาคพลังงานบางอย่างแต่พอมันเป็นของใหญ่ๆเนี่ยเป็นเพราะว่ามันมีการบิดเบี้ยวของ space time นะครับก็มีคนคิดว่ามันอาจจะไอ้อนุภาคใหญ่ๆเนี่ยในกรณีที่เป็นมหาภาคระดับกาแล็กซีระดับจักรวาลอย่างนั้นเนี่ยนะครับมันอาจจะมีความมันอาจจะเป็นเรียกว่าเป็น manifestation หรือการแสดงออกที่เกิดจากผลรวมของอนุภาคเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยรวมกันก็ได้อย่างเดียวกันกับการเกิดไฟนะครับการเกิดไฟเกิดความร้อนเนี่ยมันก็เกิดจากการที่มีโมเลกุลพวกเนี้ยมาวุ่นวายกันมากๆนะครับพอวุ่นวายกันมากๆมันก็เกิดเป็นไฟอย่างนั้นขึ้นมานะครับคืออยู่ๆเรามองไม่เห็นอนุภาคหรอกไฟมันมาจากไหนก็ไม่รู้อย่างเงี้ยมันต้องเผาไหม้อะไรสักอย่างเขาก็คิดว่ามันอาจจะเป็นกรณีอย่างงี้ก็ได้มั้ง แต่อย่างไรก็ตามยังไม่มีข้อสรุปอะไรทั้งสิ้นและตรงนี้ก็ยังมีข้อถกเถียงได้อยู่ซึ่งผมก็ติดตามดูซิว่านักวิทยาศาสตร์กลุ่มนี้นี่เขาจะเถียงอะไรกันยังไงกันต่อนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้มาทางนี้แล้วดังนั้นเนี่ยอย่างดีผมก็แค่ไปฟังเขามาไม่สามารถคิดออกมาเองได้นะมันอาจจะเกินเลยในสิ่งที่ตัวเองเข้าใจได้ในตอนนี้นะครับเขากำลังพยายามหานี่อยู่ Grand Unified Theory นะครับแต่ยังหาไม่ได้นะ ขอบคุณคุณศาสิประภานะครับที่สนับสนุนขนมให้โรซี่นะครับเรียนต่อปอโทอย่างเราไม่ให้เครียดไม่ว่าคุณจะทำอะไรน่ะมันก็มีความเครียดทั้งนั้นครับมันทำให้มันไม่มีความเครียดไม่ได้หรอกครับถ้าเราเครียดแล้วเนี่ยเราต้องไปปลดปล่อยออกนะเช่นไปออกกำลังกายไปฟังเพลงไปเต้นไปทำอะไรก็ได้ที่เราชอบไปกินอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือความเครียดมันมีอยู่แล้วอะนะครับและอีกอย่างมันไม่ใช่ความเครียดไม่ดีนะถ้าสมมุติว่าเราเรียนแล้วเราไม่เครียดเลยเนี่ยเราเรียนไม่ก้าวหน้านะครับเราอ่านหนังสือก็จำไม่ได้นะครับอืม โฆษณาขายเซซามีนอันนี้ผมยังเชื่อไม่ได้นะมันทำลายอะไรมะเร็งไม่ได้หรอกคือถ้าเกิดสมมุติมีคนคนหนึ่งเป็นมะเร็งแล้วให้เลือกระหว่างการรักษาแผนปัจจุบันกับเซซามีนผมจะเลือกการรักษาแผนปัจจุบันนะครับเพราะว่ามันมีข้อมูลชัดเจนมากว่ามันรักษาแล้วมันผลออกมาเป็นยังไงมันขึ้นอยู่กับขนาดของมะเร็งระยะของมะเร็งส่วนเซซามีนเนี่ยไม่มีงานวิจัยทดลองอะไรกับคนแบบนั้นเลยนะ คือเราจะบอกว่าของอย่างหนึ่งได้ผลเนี่ยไม่ใช่แค่ทดลองในหลอดทดลองเซซามินเนี่ยทดลองในหลอดทดลองเท่านั้นนะครับแล้วบอกว่ามันได้ผลกับมะเร็งถ้าผมบอกว่าเฮ้ยถ้ามันทดลองแล้วได้ผลอย่างงี้ผมขี้โกงได้ไหมผมบอกว่าผมเอามะเร็งมาอันหนึ่งในหลอดทดลองแล้วผมเอาเคมีบำบัดใส่เข้าไปในนั้นคุณคิดว่ามะเร็งตายไหมตายดิถูกเปล่าตายหมดเลยด้วยแล้วถ้าเกิดผมเอาเคมีบำบัดไปใส่ในคนคุณคิดว่าคนที่เป็นมะเร็งเนี่ยจะมีคนรอดแค่ไหน มันก็ขึ้นอยู่กับมะเร็งอะไรชนิดไหนระยะเท่าไรถูกไหมเซซามินก็เหมือนกันมีการทดลองในหลอดทดลองแต่มันยังไม่ได้ทดลองในคนจะไปรู้ได้ยังไงว่ามันได้ผลทีนี้ถ้าไม่แน่ใจว่ามันได้ผลคุณจะใช้เป็นการรักษาเสริมเข้าไปกับการรักษาแผนปัจจุบันอันนี้ไม่มีใครว่าเลยแต่ถ้าเกิดคุณจะใช้มันเป็นการรักษาหลักแล้วล่ะก็อันเนี้ยไม่เห็นด้วยนะครับใครที่มาเป็นถ้าใครที่บอกว่าข้าพเจ้าเป็นแพทย์สายธรรมชาตินะครับสายแพทย์อะไรสักอย่างที่มันเป็นวิถีธรรมชาติแพทย์องค์รวม holistic approach นะครับแล้วจะใช้ Sesame อย่างเดียวในการรักษามะเร็งอันนี้ผมมองว่าบ้าแล้วครับนะ
ใครมาแบบนั้นนี่คือข้าพเจ้ายันทิ้งหมดแน่นอนคือไม่มีทางเชื่อคนพวกนี้แน่นอนแล้วถ้าเกิดว่าใครมาพูดอย่างเงี้ยในช่องทางของผมจะบล็อกทิ้งให้หมดเลยเพราะว่าเราถือว่าสมองเขาไปเรียบร้อยแล้วนะครับไปหลุดออกจากความเป็นแพทย์ที่ควรจะเป็นเรียบร้อยแล้วนะครับยังมีที่หนึ่งเนี่ยมีหมอคนหนึ่งเขาเคยติดต่อผมมาน่าจะเป็นหมอตามั้งบอกว่าในต้อหินเนี่ยมันมีการนวดตาแล้วก็เราคิดค้นวิธีในการนวดตาให้ต้อหินมันหายแต่ผมมองว่านี่คือข้อผิดพลาดครั้งใหญ่มากเลยนะต้อหินนวดตาแล้วตามันจะบอดเอามันเป็นไปไม่ได้ต่อให้คุณเป็นหมอตาแค่ไหนก็แล้วแต่ที่คิดว่าเฮ้ยคนไทยเรามีภูมิปัญญาแต่ไอ้เนี่ยมันคิดง่ายๆเลยคือการนวดตาในต้อหินเนี่ยมันมีโอกาสทำให้จอประสาทตาเสียแล้วเสียเลยแล้วก็ไม่กลับคืนมาอีกเลยนะครับเหตุผลเพราะว่าต้อหินเนี่ย มันเกิดจากการที่มีความดันในลูกตาไปกดโดนเส้นประสาทที่ใช้ในการมองเห็นนะครับเป็นระยะเวลานานจนกระทั่งเส้นประสาทมันเสียไปเลยนะฮะทีนี้ถ้าเกิดคุณกดตาเข้าไปหรือนวดดวงตาจะเกิดอะไรขึ้นมันก็เกิดการเพิ่มความดันในลูกตาแล้วความดันที่ว่านี้ก็ไปกดลงบนเส้นประสาทตานั่นแหละมันก็เลยทำให้มีโอกาสที่มันจะเสียไปเลยนะครับมันเคยมีคนคิดสมัยก่อนที่ผมเคย คุยกับคนพวกนี้มานะมันบอกว่าอ๋อก็จริงๆแล้วเนี่ยลูกตาเนี่ยมันผลิตน้ำออกมาอยู่ตลอดเวลาน้ำหล่อเลี้ยงลูกตาแล้วมันจะต้องมีการระบายน้ำออกจากลูกตาผ่านทางท่อเล็กๆนะครับเรียกว่า Schlemm Canal นะครับที่อยู่ข้างๆตรงกระจกตาเนี่ยกระจกตาคือไอ้สีดำๆของตาเรานี่แหละนะครับตรงขอบๆของมันจะมีท่อให้น้ำพวกเนี้ยออกไปข้างนอกนะครับท่อพวกเนี้ยบางทีมันตันมันตีบเขาก็เลยบอกว่า ปกติถ้าท่อตันท่อตีบเนี่ยอย่างเช่นท่อน้ำของเรามันตันเราทำยังไงอะเราก็มีแรงอัดเข้าไปเยอะๆไอ้ของที่มันอุดตันอยู่ในนั้นมันอาจจะหลุดออกไปเลยก็ได้ใช่ไหมครับแหมนั่นท่อน้ำครับหรือไม่ก็ส้วมแต่มันไม่ใช่ตาเรานะถ้าเกิดคุณกดเข้าไปแล้วก็ความดันมันไม่สามารถไล่ของพวกนั้นได้ซึ่งมันก็ไล่ไม่ได้หรอกจริงๆแล้วมันไปไหนอะ มันก็ต้องไปดันในส่วนที่มีแรงต้านน้อยที่สุดนั่นก็คือจอประสาทตาของเรานั่นแหละนะครับดังนั้นเนี่ยผมก็เลยไม่ตอบอะไรของเขาไปนะครับแล้วก็ไม่คิดว่าจะเอาเรื่องพวกนี้มาพูดอะไรด้วยนะหรือเรื่องไอ้นี่อีกเหมือนกันอ่าผมได้ยินเป็นข่าวอยู่ช่วงหนึ่งแล้วก็หายไปแล้วมันก็ออกมาอีกเรื่องของผมไม่แน่ใจทุกคนเคยได้ยินนี้เปล่าบ่งต้อที่เป็นบอกว่าเป็นศาสตร์การแพทย์แผนไทยที่ต้องเอาหนามอะไรสักอย่างมาบ่งแล้วก็ต้อมันหายไปได้ต้อลมต้อเนื้อต้อหินต้อกระจกต้อทุกต้อหายหมดอันนี้ก็เพี้ยนแล้วนะผมไม่คิดว่ามันจะเป็นสิ่งที่เอามารักษาเรื่องตาได้นะครับนี่ก็ผมเห็นราชวิทยาลัยจักษุแพทย์เนี่ยเคยออกมาเตือนหลายรอบแล้วแต่ก็แน่นอนคนเหล่านี้เนี่ยก็มักจะไปเชื่ออะไรแปลกๆมาแล้วพอเชื่อมาสุดท้ายตามันไม่หายตามันเสียแล้วตอนนั้นจะมาแก้มันแก้ไม่ได้แล้วนะครับ ก็ระวังตัวไว้ให้ดีเวลาที่เราไปได้ยินอะไรพวกเนี้ยนะครับอืมหูอื้อข้างเดียวเกิดจากการพักผ่อนไม่พอไม่น่าเกี่ยวนะครับน้ำตาเทียมเย็นๆไม่ได้อันตรายอะไรใช้ได้ทำ water fasting คนเป็น gout ทำได้หรือเปล่าเห็นมีเขียนว่าเป็น gout ห้ามทำอันตรายไหมครับปกติ water fasting ผมก็ไม่แนะนำอยู่แล้วนะถ้าคุณจะทำ intermittent fasting คุณทำได้แต่ก็ทำระยะสั้นๆแล้วกันนะครับเพราะว่าเวลาที่คุณทำ intermittent fasting ที่แบบอดอาหารนานๆเช่นแบบพวกที่อดข้ามวันข้ามคืนกันไปเลยเนี่ยสิ่งหนึ่งซึ่งจะเกิดขึ้นกับร่างกายก็คือร่างกายมันจะขาดพลังงานพอมันขาดพลังงานปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีการสลายเอาสิ่งต่างๆในร่างกายมาใช้หนึ่งในนั้นก็คือโปรตีนกล้ามเนื้อแล้วพอมันสลายโปรตีนกล้ามเนื้อไอ้ของพวกนี้แหละครับที่มันจะกลายไปเป็นกรดยูริกทำให้คนที่ทำ intermittent fasting นานๆมันจะมีโอกาสเกิดยูริกพวกนี้ขึ้นมาเยอะได้ แล้วยูริกพวกนี้ถ้ามันสูงคนก็เป็นเกาต์ไงครับอาจจะเกิดการเกาต์กำเริบก็ได้อันนี้ก็ต้องระวังตรงนี้แล้วอีกอย่างหนึ่งคือเวลาที่คุณไม่ได้ทานอาหารนานๆร่างกายจะเกิดภาวะ Ketosis คือมีคีโตนสูงมากๆคีโตนตัวเนี้ยมันก็จะไปป้องกันไม่ให้มีการขับกรดยูริกออกจากร่างกายก็ยิ่งแย่เข้าไปใหญ่คราวนี้แหละมีกรดยูริกสูงขึ้นเป็น2เท่าเลยอยู่ในร่างกายถ้าคนไหนเป็นเกาต์อยู่แล้วก็ได้ปวดกำเริบแน่นอนนะครับก็ต้องระวังตรงนี้ไว้ กินยาคุมแล้วเป็นมะเร็งเต้านมสูงขึ้นจริงครับป้องกันได้อย่างไรป้องกันโดยการไม่กินยาคุมครับทำอะไรไม่ได้นะไม่มีวิธีอื่นเลยนะครับ
เหมือนกับคุณถามผมว่านี่ถ้าเอาไฟมาเผาตัวเองอะมันจะมันจะร้อนมันจะเจ็บใช่ไหมทำยังไงให้มันไม่เจ็บล่ะคุณก็ต้องไม่เผาตัวเองตั้งแต่แรกอะถูกไหมครับหรือเอาเข็มมาจิ้มตัวเองทำยังไงให้เข็มมันจิ้มแล้วเราไม่เจ็บคุณก็ต้องเลิกจิ้มนะมันมีแค่ทางเดียวนะครับอืมกรดไหลย้อนแล้วมึนหัวตาลายนี่น่าจะเป็นอะไรไหมครับเป็นครับคุณควรจะรักษากรดไหลย้อนก่อนแล้วถ้ามันยังเป็นอีกเนี่ยก็ต้องไปหาเหตุผลอื่นนะครับ ชาขาบ่อยอยากทราบว่าขาดสารอาหารอะไรส่วนใหญ่ไม่ได้ขาดสารอาหารอะไรนะชาขาบ่อยเนี่ยเกิดจากการที่คุณไปนั่งแล้วกดทับเส้นประสาทตรงบริเวณนั้นมากกว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับการขาดสารอาหารคนเราเนี่ยอาการที่เกิดจากการขาดสารอาหารเนี่ยเป็นไปได้น้อยมากโอกาสน้อยมากในปัจจุบันนี้ยกเว้นว่าคุณเป็นคนที่ไม่กินข้าวไม่กินอาหารเลยหรือกินน้อยมากๆจนกระทั่งผอมอย่างเงี้ยถึงน่าสงสัยว่าคุณมีโรคขาดสารอาหาร หรือคนที่ติดเหล้าแล้วก็วันๆกินแต่เหล้าไม่กินอะไรอย่างอื่นเนี่ยก็น่าจะสงสัยแต่คนทั่วไปเนี่ยมีอาการอะไรขึ้นมาสักอย่างเนี่ยไม่ต้องไปนั่งคิดเลยว่าคุณขาดสารอาหารอะไรต้องกินอะไรเข้าไปเสริมต้องไปดูเรื่องของการใช้ชีวิตของคุณก่อนว่าคุณทำอะไรแล้วมันมีปัญหานะครับ Multiple myeloma ระยะแรกให้เคมีบำบัดตามปกติ คือการรักษาโรคพวกเนี้ยให้ฟังหมอที่เขารักษาของเราเป็นหลักอย่าไปคิดอะไรนอกกรอบไม่ต้องพยายามไปหาอะไรแปลกๆมาใช้เลยนะครับบอกเลยเพราะว่าหลายคนเวลาเป็นมะเร็งขึ้นมาแล้วเนี่ยหัวของเราเนี่ยจะวิ่งเลยเฮ้ยมันมีหมอที่ไหนเก่งที่สุดคนไหนกินสมุนไพรอะไรแล้วมันหายเราทำเรื่องนั้นเรื่องนี้ได้ไหมมีเมืองนอกมีการวิจัยอะไรคืออยู่ๆมันมาจากไหนก็ไม่รู้แล้วคุณก็จะโชคร้ายตรงที่พอมันเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยข้อมูลผิดๆมันชอบลอยมาหาคุณเสมอเลย แล้วก็ทำให้เฮ้ยเราต้องไปใช้ของพวกนี้ซึ่งมันมักจะทำให้แย่ลงต้องระวังตรงนี้เชื่อหมอคนที่เขารักษาคุณนั่นแหละถูกต้องแล้วนะครับข้อควรระวังมีครับแต่เรื่องเคมีบำบัดมันจะใช้ตัวไหนยังไงก็ต้องไปสอบถามคุณหมอเขาเพราะว่าแต่ละอย่างมีข้อควรระวังที่แตกต่างกันไปสเต็มเซลล์ช่วยเรื่องนี้ไหมต้องเป็นสเต็มเซลล์ที่คุณหมอเขาแนะนำเท่านั้นไม่ใช่สเต็มเซลล์ที่คุณไปฉีดเอามาจากไหนก็ไม่รู้นะครับพวกนั้นไม่ช่วยอะไรเลยสักนิดเดียวนะครับ สำหรับผมสเต็มเซลล์เนี่ยถ้าคุณจะไปฉีดเพื่อความสวยงามเพื่ออายุที่ยืนยาวตรงนั้นผมก็ไม่คิดว่ามันจะเกี่ยวข้องหรือช่วยรักษาอะไร Multiple Myeloma เลยนะเพราะถ้าเกิดคุณถึงขั้นต้องทำ Stem Cell ใน Multiple Myeloma หมายความว่าคุณจะต้องให้เคมีบำบัดขนาดสูงจนกระทั่งเซลล์มะเร็ง Multiple Myeloma เนี่ยในร่างกายตายไปทั้งหมดเลยแล้วตอนนั้นก็ปลูกถ่ายไขกระดูกในที่นี้ก็คือ Stem Cell ซึ่งต้องมีการเก็บ Stem Cell แบบพิเศษอย่างเงี้ยเป็นต้น แต่ถ้าเกิดคุณหมายถึง Stem Cell ที่ไปฉีดตามคลินิกทั่วๆไปพวกนี้บอกเลยครับว่าเสียเวลาเสียเงินเปล่าๆครับโอเมกา3พูดไปแล้วครับต้องลองไปหาคลิปดูนะครับส่วนใหญ่เวลาที่ผมพูดเรื่องพวกเนี้ยมันก็มีคลิปที่ผมทำไว้หมดอยู่แล้วนะครับคุณต้องลองไปหาถ้าคุณสงสัยอะไรก็ลองไปค้นคลิปพวกนั้นดูนะครับความเชื่อเหนือธรรมชาติชอบมาผูกกับศาสนาพุทธก็ว่าอย่างงั้นเหมือนกันนะครับถ้าไม่เชื่อก็เหมือนไปลบหลู่ คือการที่เราพูดว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่มันแปลว่าเชื่อไปแล้วครับถูกไหมมันแปลว่าเราเชื่อไปแล้วทีนี้สมมุติว่าเราไม่เชื่อจริงๆเนี่ยเราจะพูดอะไรเกี่ยวกับสิ่งๆนั้นก็ได้ถูกเปล่าเราจะพูดอะไรก็ได้เช่นสมมุติมันมีคนผมบอกว่าเฮ้ยหินเนี่ยมันลอยได้นะหรือหมูนี่มันบินได้นะไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะเว้ยหมูบินได้คุณว่าไง คุณว่าไงเฮ้ยหมูเนี่ยเวลาเราไปเที่ยวฟาร์มหมูนะโอ้โฮวันก่อนน่ะเห็นหมูมันบินกันเป็นตับเลยบินมาเป็นฝูงเลยบินขึ้นท้องฟ้าเต็มไปหมดแล้วคุณว่าไงคุณไม่เชื่อเขาอะแล้วเขาบอกว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะเว้ยหมูมันก็บินได้นี่ตอบอย่างงี้ไปเลยแล้วถ้าเป็นคุณคุณก็จะบอกว่าบ้าเหรอหมูที่ไหนมันบินได้มั่วแล้วเพี้ยนแล้วอย่างเงี้ยสมองไปหมดแล้วไปใช้ยาอะไรมาหรือเปล่านะครับเมาเห็ดหรือเปล่าแล้วเห็นหมูบินได้อย่างเงี้ยบ้านะครับ ถูกไหมอย่างงี้แปลว่าคุณกำลังทำอะไร คุณกำลังอธิบายในสิ่งที่คุณไม่เชื่อ แล้วเขาจะว่าคุณว่าคุณไม่เชื่ออย่าลบหลู่ถูกเปล่าแต่ถ้าเกิดคุณไม่กล้าพูดเลยว่าว่ะหมูมันดินหมูมันบินได้แต่ฉันไม่เชื่อว่าหมูมันบินได้แต่ฉันก็ไม่อยากจะพูดอะไรออกไปฉันเดี๋ยวกลัวไปลบหลู่เขานี่แปลว่าคุณเชื่อไปแล้วครับกลัวลบหลู่แล้ว
เนี่ยถ้าคุณไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะถ้าลบหลู่อะหมูบินเข้าท้องเลยนะเว้ยเออหมูบินเข้าท้องกลัวเปล่าตายเลยนะคุณไม่กล้าลบหลู่เลยก็แปลว่าคุณกลัวหมูบินเข้าท้องคุณก็เชื่อว่าหมูมันบินได้จริงๆเนี่ยอย่างเดียวกันเลยกับความเชื่อที่บอกว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับผมก็มองว่าเนี่ยมันก็แปลกดีแต่สำหรับผมสิ่งที่ผมจะทำก็คือคำว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่เนี่ยผมจะมองแบบนี้ ถ้าผมพูดอะไรแล้วทำให้เรามีการไปขัดแย้งกับเขา มันก็จะทะเลาะกันเปล่าๆดังนั้นเราก็ไม่ต้องพูดดีกว่านะครับแต่ผมก็ไม่เชื่อเขาด้วยถ้าเขามาพูดให้ผมฟังผมก็จะบอกเขาว่าผมไม่เชื่อและผมไม่สนใจดังนั้นผมจะเดินไปถ้าเกิดเขายังตะโกนไล่หลังมาว่ามึงระวังไว้ให้ดีเถอะไม่เชื่อเนี่ยลบหลู่อย่างเงี้ยคือเราไม่ได้ลบหลู่ไง ระวังไว้ให้ดีถ้าระวังไว้ให้ดีเมื่อไหร่ที่ใครพูดมาอย่างเงี้ยเราจะหันไปแล้วก็บอกเขาไปทันทีเลยว่าไม่เป็นไรครับต่อให้มันมามันก็ไม่เกิดอะไรขึ้นกับผมดังนั้นไม่ต้องแช่งครับเพราะว่าอย่างที่เรารู้ใครแช่งคนนั้นก็ได้รับผลสิ่งนั้นเข้าไปเองต่อให้เขาจะเชื่อในสิ่งนั้นก็ตามอืมพูดอะไรมันก็เข้าตัวเองถูกเปล่าอืมนั่นแหละดังนั้นเนี่ยไม่เชื่ออย่าลบหลู่เนี่ยมันก็เป็นคำพูดที่แปลกๆเหมือนกัน ยินดีต้อนรับคุณ Pretty Peach นะครับที่เข้ามาเป็นเมมเบอร์นะครับไหล่คอหลังตกหลังค่อมฟิตเนสก็ช่วยได้ครับมันก็สามารถแก้ได้ปวดส้นเท้ามากอันนี้เคยไปรักษาหรือยังนะครับแปลว่ายังไม่เคยรักษาเลยสิผมก็เคยพูดไปหลายรอบแล้วนะอันเนี้ยมันเป็นบางคนจะเป็นโรครองช้ำอะมันก็ต้องไปหาขวดน้ำใส่น้ำเย็นจนเย็นเป็นน้ำแข็งเลยแล้วก็เอามาเหยียบแล้วก็กลิ้งเท้าข้างนั้นบ่อยๆมันก็จะดีขึ้นนะครับ เป็นตุ่มที่ผิวหนังอันนี้ต้องไปหาหมอก่อนเลยพูดง่ายๆถ้าไม่เคยหาหมอแล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเนี่ยตอบไม่ได้เลยนะบางทีแตกมีน้ำใสๆออกมาจากตุ่มหมอให้ทายาสเตียรอยด์และถ้าคันให้ทาน Cetirizine แต่ช่วงตอนกลางคืนคันมากแม้ทานยาแล้วอันนี้เคยกลับไปหาหมอหรือยังครับอืมคือเวลาที่เราเป็นโรคที่มันเฉพาะขนาดนี้เนี่ยสิ่งหนึ่งซึ่งเราต้องทำอย่างแรกเลยนะคือถ้ามันไม่หายต้องกลับไปหาหมอ นะครับไม่ใช่ว่าเฮ้ยหมอเขานัดอีก3เดือนอะเราทนไม่ไหวอะทนไม่ไหวคือต้องไปวันนี้ครับต้องไปพรุ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยนะระหว่างนี้ถ้ามันคันคุณเอาน้ำแข็งแปะไว้ก่อนอย่างน้อยมันยังบรรเทาอาการคันได้แต่มันไม่ได้ทำให้คันหายไปไหนนะครับยาคุมที่ทำให้เกิดมะเร็งเต้านมรวมถึงยาคุมฮอร์โมนต่ำใช่ครับรวมหมดทุกอย่างที่มีเอสโตรเจนคือยาคุมทุกชนิดอะถ้าคุณเคยเป็นมะเร็งเต้านมมาก่อนเขาจะไม่ให้กินนะ ไม่ให้กินเลยแต่ถ้าเกิดคุณไม่มีมะเร็งเต้านมในร่างกายคุณจะกินก็กินได้นะครับเพียงแต่ว่ามันกันดูกันที่ความเสี่ยงก็คนที่เคยเป็นมะเร็งมาก่อนมันก็ความเสี่ยงสูงคนที่ไม่เคยเป็นมะเร็งมาก่อนความเสี่ยงก็จะต่ำกว่าแต่ไม่ใช่เป็น0นะครับท้องผูกเรื้อรัง IBS กิน Restoral คืออะไรไม่รู้นะครับต้องเวลาจะเขียนอะไรพวกนี้มาเขียนเป็นคำเต็มนะครับเป็นชื่อยาสามัญเพราะว่ายี่ห้อเนี่ยผมไม่รู้จักว่าคุณกินยี่ห้ออะไรยังไงอยู่นะครับยี่ห้ออเมริกากับยี่ห้อไทยไม่เหมือนกันนะครับ Heparlac ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ายาตัวนี้คือชื่อสามัญว่าอะไรนะครับ บางครั้งถ่ายไม่ออกกินยาตาใบแก้วเป็นยาสามัญประจำบ้านแก้ท้องผูกมาก็ถ่ายทุกวันแต่ฟังหมอบอกไม่ควรกินยาสมุนไพรยาสมุนไพรเนี่ยคุณกินได้คุณแค่ต้องอย่ากินเยอะเกินไปแล้วก็ต้องเข้าใจว่าสมุนไพรทุกชนิดมันก็มีอันตรายขึ้นอยู่กับคุณรู้อันตรายของมันหรือเปล่านะครับเพราะหลายๆครั้งเวลาที่ผมเห็นแล้วผมไม่เห็นด้วยอย่างหนึ่งนะคือคนบอกว่าเนี่ยมันเป็นสมุนไพรมันสกัดมาจากธรรมชาติดังนั้นมันจึงไม่อันตรายเนี่ยผิดเพราะของธรรมชาติไม่ได้แปลว่ามันปลอดภัยคุณมีพิษยางน่องไหม พิษยางน่องมาจากธรรมชาติเปล่ามีมาจากธรรมชาติแต่ว่าโดนแล้วตายไหมก็ตายได้นะครับพิษคางคกอะไรอย่างเงี้ยหรือพิษแมงกะพรุนอะไรพวกนี้มันก็มาจากธรรมชาติทั้งนั้นแหละหรือต้นไม้บางอันอย่างเงี้ยกินเข้าไปก็อันตรายได้เห็ดบางชนิดกินเข้าไปก็ตายได้มันก็มาจากธรรมชาติเหมือนกันถูกไหมครับ แล้วถ้าเกิดว่าคุณไปฟังใครก็แล้วแต่ที่เขาแนะนำสมุนไพรแล้วบอกโอ๊ยไม่มีปัญหาหรอกอันนี้มีแต่ช่วยนะครับไม่มีข้อเสียอันนี้คือโดนหลอกแล้วล่ะครับทุกอย่างบนโลกมันมีข้อเสียเสมอคุณอย่ากับคุณรู้หรือเปล่า
ที่สำคัญคือขึ้นกับคนที่เอามาโฆษณาคุณเนี่ยเขารู้หรือเปล่าว่ามีข้อเสียถ้าเขาไม่รู้เขาก็ไม่พูดหรือถ้าเขาอยากจะขายของเขาก็จะไม่พูดเช่นกันดังนั้นคุณต้องไปหานะครับงั้นคุณจะเคยเห็นว่าเวลาที่เรามียาชนิดต่างๆของแผนปัจจุบันเนี่ยทำไมมันถึงมีเขียนข้อเสียแปะไว้เต็มไปหมดนะครับนั่นก็เพราะว่าเรื่องของอยหรือว่าองค์กรที่เกี่ยวข้องกับยาทั้งโลกของเราเนี่ยต้องทำให้ยาเหล่านั้นโปร่งใสคือมีสิ่งที่เขียนเป็นข้อดีว่าเอาไว้ทำอะไรแล้วก็ต้องมีสิ่งที่เขียนเป็นข้อเสียเพราะว่าโลกของเราเนี่ยมันมีทั้งข้อดีข้อเสียในทุกอย่างดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณไปกินอะไรสักอย่างแล้วมันมีแต่ข้อดีอย่างเดียวไม่มีเขียนข้อเสียเลยก็พึงระวังไว้ให้ดีๆนะครับว่ามันจะโดนหลอกยาคุมแบบไม่มี Estrogen เคยได้ยินว่ามีครับไม่ต้องเคยได้ยินมันมีจริงๆแต่ก็ไม่ได้ปลอดภัยเสมอนะเช่น Progestin only ก็ยังเกิดมะเร็งได้อยู่ดีในคนที่กินขนาดสูงนะครับโดยเฉพาะมะเร็งเต้านมเพราะมะเร็งเต้านมเนี่ย มันมีตัวรับอยู่3ตัวซึ่งแล้วแต่ว่าจะมีหรือไม่มีตัวหนึ่งคือ HER2 อีก2ตัวคือ Estrogen Receptor แล้วก็ Progesterone Receptor ยาคุมของคนเราเนี่ยมันมีแค่ส่วนประกอบที่เป็น Estrogen ไม่งั้นก็ Progesterone หรือมันเอามารวมกันนะครับถ้าเกิดเต้านมของคุณที่เป็นมะเร็งนี้มี Estrogen Receptor คุณกิน Estrogen เข้าไปมันก็โตขึ้นคุณกิน Progesterone อย่างเดียวถ้า ไอ้ตัวมะเร็งเต้านมคุณมี progesterone receptor progesterone receptor ก็รับ progesterone ของคุณเข้าไปมันก็โตขึ้นถูกไหมดังนั้นยาคุมที่ไม่มี estrogen มันก็มี progesterone แล้วถ้าบังเอิญ progesterone มันไปที่เต้านมซึ่งมันมี progesterone receptor มะเร็งมันก็ใหญ่ขึ้นดังนั้นยาคุมไม่ว่าคุณจะยาคุมอะไรก็แล้วแต่ถ้าคุณเป็นมะเร็งเต้านมคุณก็กินไม่ได้นะครับหรือถ้าจะกินอันนี้ก็ต้องตรวจติดตามดีๆเลยนะครับ เพราะว่ามันบอกไม่ได้เลยว่าคุณจะกลับมาเป็นอีกหรือเปล่านะครับโดยเฉพาะคนที่เป็นมะเร็งที่มันระยะหลังๆบางทีมันมีการแพร่กระจายไปแล้วและกรณีนี้นี่แหละที่เราให้กินฮอร์โมนไม่ได้นะครับไขสันหลังอักเสบจาก Hangman fracture แล้วหมอให้ MRI เห็นคล้ายแผลเป็นจุดในไขสันหลังหมอบอกว่าแก้ยากถูกต้องครับมีโอกาสหายไหมโอกาสหายคือมีแต่น้อยอะน้อยมากนะครับแล้วตรงนี้ให้เชื่อหมอเป็นหลักนะครับอย่างที่ผมบอกคือหลายๆครั้งเนี่ยถามผมเนี่ยไม่ใช่คำตอบหลักนะผมจะอธิบายแค่คร่าวๆอย่างเดียวเท่านั้นมีคนหลายคนถามเรื่องแบบพ่อไม่สบายอยู่ในไอซียูมีโอกาสหายไหม พ่อเป็นโน้นเป็นนี้มีโอกาสหายไหมโอกาสหายมันมีแต่จะมากน้อยแค่ไหนเนี่ยผมตอบไม่ได้นะครับถ้าในกรณีที่หมอเขายังบอกว่ามันยากแล้วเนี่ยอันนี้ผมมองว่ามันน่าจะยากอย่างที่หมอเขาว่านั่นแหละนะครับแล้วมันก็ไม่มีวิธีอะไรเฉพาะเจาะจงที่จะทำให้จุดพวกนี้มันหายไปได้นะครับช็อกโกแลตซีสต์หมอให้ยาคุมมาจะ2ปีแล้วจะเสี่ยงเป็นมะเร็งไหมครับมันเสี่ยงอยู่แล้วล่ะครับเพียงแต่ว่ามันจำเป็นถูกไหมของทุกโรคทุกอย่างในโลกนี้มันต้องชั่งความเสี่ยงกับผลประโยชน์ถ้าผลประโยชน์มันเยอะกว่าก็ต้องใช้ นะครับเหมือนคนที่เขาจะชอบบอกว่าเนี่ยหมอให้กินยาเบาหวานยาความดันยาไขมันเยอะๆแล้วกลัวเป็นโรคตับโรคไตเลยไม่กินเลยเป็นไงพอไม่กินเบาหวานเยอะจนก็ต้องตัดขาไตวายไปเลยเพราะว่าเบาหวานคุมไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็แบบไปกลัวในสิ่งที่มันไม่ควรจะกลัวตั้งแต่แรกมันควรจะไปกลัวในสิ่งที่ทำให้เกิดของพวกนี้หรือว่าคุมมันไม่ได้เสียมากกว่านะครับ ขอบคุณคุณหนิงนะครับที่สนับสนุนมานะครับจากประสบการณ์ชีวิตที่มามีอะไรอยากแนะนำไหมผมไม่ได้มีอะไรที่อยากแนะนำเป็นพิเศษนะครับเราใช้ชีวิตที่มีความสุขเป็นใช้ได้อย่าเอาชีวิตของเราไปผูกติดกับคนอื่นหรือว่าอย่าให้คนอื่นหรือสิ่งภายนอกเนี่ยมากำหนดว่าเราต้องใช้ชีวิตยังไงแล้วอะไรที่จะเป็นความสุขของเรามันจะต้องมาจากเราเองไม่ใช่มาจากคนอื่นกำหนดให้สิ่งนั้นเป็นความสุขของเราแค่นั้นแหละครับนะ ค่าเลือดออกจากเกิดจากยุงที่ไปกัดคนที่ติดเชื้อใช่ครับถ้าพื้นที่เราไม่มีคนเป็นไข้เลือดออกเรายังเสี่ยงต่อการติดเชื้อได้อยู่หรือเปล่าครับถ้าคุณแน่ใจว่าพื้นที่ที่คุณอยู่เนี่ยไม่มีคนไข้เลือดออกจริงๆเนี่ยคุณก็ไม่เสี่ยงนะครับนั่นหมายความว่าคุณจะต้องอยู่ในห้องปิดอยู่ในพื้นที่ปิดซึ่งมีคนอยู่ในนั้น100คนแล้วก็มียุงเข้ามาสัก10ตัวแล้วยุงตัวนั้นเนี่ยมีการตรวจเช็กร่างกายของยุงก่อนว่าเขาไม่มีไข้เลือดออกก่อนปล่อยให้เข้ามาอยู่ในเต็นท์ของคุณที่มันมีคนอยู่
100คนแล้วทีนี้ยุงจะกัดใครก็ได้กัดตามสบายเลยไม่มีทางเกิดไข้เลือดออกแต่ถ้าเกิดในชุมชนนั้นคุณไม่ได้มีการตรวจสุขภาพยุงก่อนที่มันจะกัดคุณคุณไม่รู้ว่าคนที่อยู่ในชุมชน100คนหรือมากกว่านั้นเนี่ยใครบ้างมีไข้เลือดออกคุณไม่รู้นอกออกในของเขาไม่เคยตรวจถึงเขาเนี่ยคุณบอกไม่ได้หรอกครับเพราะยังไงมันก็มีโอกาสอยู่ดี มีจำกัดปริมาณโซเดียมที่คุณได้รับต่อวันสำหรับคนที่ออกกำลังกายเป็นประจำไม่ได้มีความดันโลหิตสูงหรือโรคไตไหมครับไม่มีครับแต่แน่นอนคุณน่าจะเคยได้ยินว่าถ้าเกิดวันไหนที่เรากินเกลือให้มากเพียงพอแล้วไปออกกำลังกายแรงมันจะเยอะขึ้นซึ่งก็จริงนะครับซึ่งมันก็มีส่วนจริงเหมือนกันนะแต่ว่าก็ไม่แนะนำให้กินเข้าไปเยอะๆนะครับสำหรับผมก็ยังมองว่าอย่างมากก็5 กรัมต่อวันนะครับนั่นคืออย่างมากแล้วนะมากนี่คือเยอะเยอะแล้วนะครับ อาจจะมีข้อยกเว้นสำหรับคนที่แบบไปวิ่งมาราธอนแล้วก็เสียเหงื่อเยอะๆคุณก็อาจจะกินเข้าไปได้มากกว่านั้นนะครับเป็น Fixed Drug Interruption จาก Alkoxy แบบนี้ NSAID ตัวอื่นสามารถกินได้หรือเปล่าครับไม่น่าได้นะครับไม่น่าได้เพราะกินเสร็จปุ๊บมันอาจจะมีปัญหาก็ได้นะครับคอลลาเจนมีความจำเป็นต้องดื่มทุกวันหรือเปล่าไม่มีความจำเป็นปกติคอลลาเจนไม่มีความจำเป็นจะต้องดื่มอยู่แล้วตั้งแต่แรกนะครับแต่ถ้าอยากจะดื่มตามสบายครับ ต่อมทอนซิลอักเสบกินยาไปแล้ว2วันก็หายแต่2วันก็กลับมาเจ็บคอเหมือนเดิมอยากทราบว่าเป็นเรื้อรังต้องผ่าตัดหรือเปล่าถ้ามันเป็นทุกๆ2 วันหาย2วันเป็น2วันหาย2วันเป็นอย่างเงี้ยเป็นเดือนอันนี้ผมว่าไปผ่าดีกว่าแล้วที่สำคัญคือต้องไปดูด้วยว่าทำไมมันถึงอักเสบแล้วมันก็เป็นอยู่เรื่อยๆนะครับใส่ Intrauterine Device หมอที่ใส่บอกว่าไม่มีผลข้างเคียงหมอสูงคนหนึ่งก็บอกว่าไม่มีแค่รู้สึกอ้วนขึ้นแต่หมอผิวหนังบอกว่ามี หลังจากนั้นน้ำหนักมีกระด้วยต้องไปดูว่ามันเป็นชนิดไหนอะครับถ้ามันเป็น Copper T เนี่ยก็มักไม่มีอะไรที่มันมีผลกับฮอร์โมนแต่ถ้าเป็นตัวอื่นเนี่ยมีนะครับบางทีมันก็มีโปรเจสเตอโรนอยู่ในนั้นทำให้มันมีการซึมออกไปก็มีผลนะครับงั้นคุณต้องถามคุณหมอสูว่าไอ้ IUD ที่ใส่เนี่ยมันทำหน้าที่อะไรยังไงนะครับมีอะไรที่อยู่ในนั้นถ้าเป็น Copper T ก็บอกเลยว่ามันไม่มีปัญหามันเป็นแค่ทองแดงที่อยู่ตรงบริเวณมดลูกเท่านั้นแหละครับ ข้อเสียของมันก็คือของอะไรที่เราใส่เข้าไปในมดลูกเนี่ยมันมีโอกาสที่มันจะทะลุมดลูกเราเข้าไปได้เพราะว่าผมก็เคยเจอเคสที่ใส่อย่างเงี้ยมาแบบ10-20ปีแล้วลืมไปด้วยซ้ำไปว่าตัวเองเคยใส่มาก่อนแล้วไปเจออีกทีมันทะลุเข้าไปในช่องท้องเรียบร้อยแล้วนะครับเคยมีนะโหลดครีเอทินแล้วเราจะทำให้ลีนได้หรือเปล่ามันก็ได้แต่ว่ามันไม่ลีนถึงที่สุดเพราะว่าครีเอทินมันทำให้กล้ามเนื้อมันป่องออกมานะครับ ถ้าไม่ออกกำลังกายแล้วดื่มอิเล็กโทรไลต์จะมีอันตรายหรือเปล่า มันก็จะได้พวกอิเล็กโทรไลต์เกินในร่างกาย โดยเฉพาะโซเดียมทั้งหลายแหล่นี่แหละนะครับ Office Syndrome ทำให้ทุเลาได้ยังไงบ้าง ทำให้ทุเลาโดยการไปฟังคลิปของผมเรื่องเกี่ยวข้องกับ Office Syndrome นะครับ มันมีวิธีอยู่ในนั้นอยู่แล้ว ถ้าไม่แน่ใจทำโยคะครับช่วยได้หลายอย่าง ไฟฟ้าสถิตเวลาที่เราจับราวมีวิธีในการลดการโดนดูดหรือเปล่ามันเจ็บก็อย่าให้มือแห้งนะครับเมื่อไหร่มือแห้งคุณจะโดนไฟฟ้าสถิตแล้วไฟฟ้าดูดคุณเอาครีมมาติดไว้ในกระเป๋าเลยครับมือแห้งทาเลยมือแห้งทาอย่างเงี้ยคุณจะไม่โดนแน่นอนนะครับ IF 3 เดือนค่าตับลดลงปกติแล้วแต่ LDL สูงคุณทานคาร์บเพิ่มใช่ไหมครับใช่ครับควรดื่มเกลือแร่แทนอาหารที่มีโซเดียมสูงในวันที่ออกกำลังกายหรือเปล่า หรือเรากินมาม่าเพิ่มได้เลยถ้าโซเดียมนับแล้วไม่เกิน5 กรัมต่อวันคุณจะกินมาม่าก็ได้ครับแต่มันก็จะได้อย่างอื่นตามไปด้วยนะครับถูกเปล่าถ้าคุณจะหวังเกลือแร่อย่างเดียวคุณจะเอาเกลือแร่จากไหนคุณกินน้ำเกลือแร่เข้าไปแล้วมันโอเคก็ดีก็ได้แต่ถ้าเกิดคุณอยากจะกินมาม่าเข้าไปก็จะได้คาร์โบไฮเดรตที่มันไม่ได้จำเป็นอยู่ในนั้นไปเพิ่มเสริมเข้าไปนะครับ แต่สำหรับผมไม่เคยคิดมากขนาดนั้นนะไม่เคยคิดมากว่าเอ๊ะจะต้องกินอะไรเท่าไรยังไงมันต้องเป๊ะขนาดนั้นไอ้ข้าวนี่กินไม่ได้นั่นกินไม่ได้นี้แคลอรีเกินนี้โซเดียมขาดอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็กินทั่วๆไปให้มันสมดุลกันมันก็ใช้ได้แล้วนะครับอืมเรอไม่ได้ไม่สามารถบังคับคอให้ออกมาเองตอนนี้แก้ปัญหาด้วยการล้วงคอให้มันออกมาทำยังไงให้เหมือนคนอื่นได้บ้างมันไม่น่าจะทำอะไรให้เหมือนคนอื่นได้หรอกนะครับถ้าลมมันเยอะเสียเกิน
ก็อาจจะต้องลดอาหารที่มันทำให้เกิดลมเช่นอาหารกลุ่ม FODMAPs นะครับ FODMAP ต้องลองไปค้นหาเอาเองนะครับว่ามันมีอะไรอยู่ในนั้นบ้างอย่างนี้เป็นต้นนะครับลูกชายอายุ5ขวบมีเลือดกำเดาแล้วมีก้อนเลือดออกมาปนอันนี้ถือว่าผิดปกติควรจะไปตรวจครับโดยทั่วไปมันควรจะมีแค่เลือดออกมาเฉยๆเรากดหยุดแล้วมันควรจะหยุดมันไม่ควรจะออกมาเป็นริ่มเรื่อยๆอย่างนั้นแปลว่ามันออกมากจนมันน่ากลัวแล้วต้องไปตรวจเสมอนะและอย่างถ้าเราไม่แน่ใจเราต้องไปตรวจเสมอนะครับบางคนอาจจะแบบเฮ้ยรอไปก่อนได้ไหมหรือมันคงไม่อันตรายน่ะเดี๋ยวมันคงหยุดไปเองเขาเคยเป็นอย่างงี้มาก่อนแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับอย่าไปวุ่นวายเลย ไปหาหมอมันยากลำบากต้องนัดต้องอะไรอีกโอ้โฮวุ่นวายเหลือเกินไป ER ก็เสียเงินเยอะแต่ลูกคุณนะครับคนหลายคนเนี่ยพลาดก็เพราะว่าตอนแรกคิดว่าไม่เป็นไรแม้กระทั่งหมอเองยังพลาดเลยใช่ไหมเดือนก่อนมีบอกว่ามีเห็นผู้ชายคนหนึ่งไปหาหมอด้วยอาการปวดหัวมากอย่างเงี้ยปวดหัวจนจะระเบิดแล้วก็อ้วกด้วยนะครับมีเวียนหัวเดินเซเนี่ยครับแล้วหมอเขาไม่ตรวจ CT สแกนสมองให้สุดท้ายกลับบ้านชักแล้วก็เสียชีวิตนะครับ หมอยังพลาดได้เลยนะครับที่แบบคิดว่าไม่เป็นอะไรหรอกใช่ไหมครับอืมนี่แหละดังนั้นก็ต้องระวังนะครับ LDL แล้ว60ทานนมเปรี้ยวมีส่วนผสมของ Plant-Stanol เป็นประจำได้ไหมครับได้ครับแต่คงไม่ช่วยอะไรอะครับ Plant-Stanol เนี่ยผมไม่ค่อยไปให้ความสำคัญกับมันมากขนาดนั้นนะครับถ้าเรากินเข้าไปแล้วมันอาจจะช่วยได้บ้างบางทีมันก็อาจจะไม่ช่วยอะไรเลยเหมือนกันนะครับ ความดันสูงทำไมต้องทานยาขับปัสสาวะคุณจะทานยาตัวอื่นก็ได้ไม่จำเป็นจะต้องทานยาขับปัสสาวะเสมอไปแต่ว่ามันเป็นยาที่สามารถลดความดันได้ตัวหนึ่งนะครับทำไมเป็น Sickle Cell แล้วจะไม่สามารถเป็นมาลาเรียได้เพราะว่ามาลาเรียมันไม่ชอบอยู่บนเซลล์ที่เป็น Sickle ครับมันอยู่ไม่ได้มันตายนะครับมันต้องไปอยู่บนเม็ดเลือดแดงปกติมันถึงจะอยู่ได้นะครับอืมให้ Ceftriaxone เหลืออีกครึ่งชั่วโมงต่อด้วย Metronidazole คนไข้แพ้ทั้งสองตัวทำให้เกิดอาการแพ้รุนแรงใช่ครับ มันก็ทำให้แพ้รุนแรงได้แต่คนส่วนใหญ่มันไม่แพ้กันทั้ง2ตัวหรอกครับมันจะแพ้ตัวใดตัวหนึ่งนี่แหละวิธีแก้ DKA อันนี้มันน่าจะต้องไปศึกษาเองไม่ใช่เหรอครับนะน่าจะต้องถามรุ่นพี่ที่อยู่ในโรงพยาบาลแต่อย่างแรกเลยนะเวลาคุณแก้ DKA คุณต้องดูก่อนว่ามันมีสาเหตุอะไรไหมถ้ามีสาเหตุต้องแก้ที่สาเหตุก่อนอีกอย่างหนึ่งก็คือดูโพแทสเซียมให้แน่ใจว่าโพแทสเซียมคุณไม่มีปัญหาแล้วก็ไม่มีภาวะไตวายสมมุติว่ามาถึงปุ๊บคนนี้ไม่มี Hypervolemia คุณโหลดน้ำเข้าไปก่อนเลยให้ไปเลย2-3ลิตรสบายๆเลยแค่เนี้ยเฉยๆไม่ต้องทำอย่างอื่นนะแล้วเดี๋ยวตัวน้ำตาลมันลงมาเองโดยที่คุณไม่ต้องให้อินซูลินเลยแค่น้ำอย่างเดียวเลยน้ำเปล่าๆเนี่ยให้ normal saline เข้าไปสัก3ลิตร3-5ลิตรเนี่ยอย่างเดียวเลยนะแต่ต้องแน่ใจว่าคนไข้ไม่มี hypervolemia ตั้งแต่แรกนะไม่มี heart failure ไม่มี hypervolemia แล้วก็ไม่มี kidney dysfunction พวกนี้ให้ไปก่อนระหว่างนั้นก็รอผลตรวจอย่างอื่นกลับมาเช่นโพแทสเซียมถ้าเกิดโพแทสเซียมต่ำอย่าเพิ่งให้อินซูลินให้โพแทสเซียมเข้าไปก่อนต่ำแค่ไหนมันมีตารางอยู่แล้วว่าคุณจะให้แค่ไหนยังไงนะครับ แล้วพอโพแทสเซียมปกติค่อยเริ่มให้อินซูลินทีหลังนะไม่งั้นเดี๋ยวจะมีปัญหาอีกนะครับส่วนตรวจติดตามยังไงอันนั้นต้องไปศึกษาเพิ่มเติมกันเอาเองแล้วครับเพราะว่าไม่งั้นมันก็จะยาวนะ LDL สูงให้ Simvastatin 10หลังทานมีอาการปวดกล้ามเนื้อตรงหัวไหล่ต้องทานต่อไหมครับต้องทานต่อครับแล้ว10นี่มันน้อยมากเลยนะไม่น่าจะสามารถลด LDL ได้นะครับถ้าถามผมปกติเริ่ม Simvastatin 20ด้วยซ้ำไปนะครับ Office Syndrome กับ Cervical Spine ใช่อาการเดียวกันหรือเปล่าอาจจะใช่หรืออาจจะไม่ใช่ก็ได้ครับเพราะ Office Syndrome มันรวมทุกอย่างที่มันมีความเกี่ยวข้องกับการที่เราทำงานนานๆเช่นบางคนปวดคอเพราะว่ากล้ามเนื้อมันเกร็งนานๆก็ได้นะครับหรือคนที่มีปัญหาเรื่องของกระดูกคออันนั้นก็มีอาการอย่างเดียวกันก็ได้นะแต่ว่าอาการที่เกิดจากกระดูกคอจะเกิดจากอะไรก็แล้วแต่นะครับมันก็อาจจะแตกต่างกันไปนักแบดเสียชีวิตระหว่างแข่งแบดสนามไม่มี AED เลยถ้าทำ CPR ระหว่างส่งโรงพยาบาล แพทย์สนามจะไปดูนักกีฬาได้เมื่อกรรมการอนุญาตอืก็ครับ Hyperacusis สามารถรักษาให้หายได้หรือเปล่าไม่ได้ครับส่วนใหญ่พวกนี้เป็นแล้วเป็นเลยนะ
ถ้ามันจะหายมันก็หายของมันเองเหมือนกันสเต็มเซลล์ไม่ช่วยเรื่องอัลไซเมอร์ครับพูดง่ายๆจริงๆสเต็มเซลล์ถ้าหมอไม่ได้เป็นคนสั่งหมอแผนปัจจุบันไม่ได้เป็นคนสั่งนะช่วยอะไรไม่ได้เลยสเต็มเซลล์ในปัจจุบันช่วยได้เฉพาะกรณีที่คุณจะปลูกถ่ายไขกระดูกแค่นั้นเลยนอกเหนือจากนั้นคือในการทดลองบางอย่างอาจจะพอใช้สเต็มเซลล์ในการรักษาได้แต่ถ้าเกิดว่าใครเอาสเต็มเซลล์ไปใช้เพื่อการชะลอวัยการที่ทำให้หน้าเด็กการที่รักษาโรคปอดเป็นพังผืด โรคตับมีพังผืดอะไรอยู่เอา stem cell ไปรักษาอันนี้คือปัจจุบันยังไม่มีข้อมูลที่จะสามารถบอกแบบนั้นได้นะครับซึ่งแน่นอนว่าถ้าเป็นหมอชะลอวัยมาฟังผมพูดเขาก็จะด่าผมแน่นอนว่าเฮ้ยมันมีข้อมูลอย่างนั้นอย่างนี้แต่ท่านเอาข้อมูลมาให้ผมดูก่อนครับเพราะว่าผมเคยไปตามหาข้อมูลเหล่านี้แล้วพบว่าข้อมูลมันไม่ชัดเจนทำการศึกษาไม่ค่อยดีเท่าไรดังนั้นผมยังเชื่อไม่ได้นะว่ามันสามารถทำให้เป็นแบบนั้นได้จริงๆแล้วถ้าเกิดว่ามันสามารถช่วยได้จริงๆเนี่ยผมว่าประกันก็ต้องจ่ายครับ ไม่ใช่ว่าคนไข้ไปจ่ายตังค์แล้วเขาเสียตังค์ไปเพื่อทำ stem cell แล้วมันจะดีขึ้นบางคนเอา stem cell ไปฉีดในข้อฉีดตามกล้ามเนื้ออะไรอย่างเงี้ยอันนี้ช่วยไม่ได้เลยนะเออนั่นแหละจัดกระดูกคออันตรายหรือเปล่าถ้าจัดกับคนที่เขาจัดเป็นก็ไม่ได้อันตรายแต่ถ้าคนไหนจัดไม่เป็นก็แล้วแต่ดวงแล้วกันนะครับวัณโรคเทียมชนิดเชื้อ Abscessus กับ Chilaiditi มาแอดมิตจากการเป็นฝีที่ตับอยู่มาเดือนกว่า2เดือนแล้วซีเทแล้วฝีไม่ยุบมีเพิ่มมาอีกฝีขนาด2เซนผ่าไม่ได้อยากปรึกษาอันนี้ปรึกษาอะไรไม่ได้ครับจริงๆบอกไว้เลย Abscessus เนี่ยมันเป็นโรคที่ยากมากยากมากหมายความว่าต่อให้คุณรักษาเก่งยังไงมันก็จะไม่หายโดยเฉพาะถ้ามันเป็นฝีแล้วนะครับมันทำได้แค่ต้องผ่าตัดมันออกไปแล้วก็ถ้าเกิดคนไหนที่เป็นฝีขึ้นแล้วขึ้นอีกเนี่ยอ่ายาที่เราใช้เนี่ยบางคนต้องใช้ตลอดชีวิตเลยด้วยซ้ำไปไม่ใช่ยากินนะครับมันต้องบวกกับยาฉีดด้วยนะครับ บางทีต้องใช้ยาหลายๆตัวคือแน่ๆอาจจะต้องมีกลุ่ม Cefoxitin แบบฉีดนะครับบางคนมี Linezolid หรือ Tedazolid ฉีดมีตัวอื่นๆอีกบางคนให้อะไรClofazimine อย่างเงี้ยแต่ Clofazimine ใช้แล้วผิวมันจะคล้ำๆหน่อยแต่ก็ต้องจำเป็นต้องใช้ก็ต้องใช้นะครับก็จะมีของพวกเนี้ยมาหลายๆตัวที่ให้ร่วมกัน นะครับ2ตัวนี้ต้องใช้ระดับอาจารย์แพทย์ในการดูเท่านั้นแล้วต่อให้ใช้ระดับอาจารย์แพทย์ในการดูแล้วให้การรักษาที่เหมาะสมทุกอย่างแล้วไม่ได้แปลว่ามันจะหายครับอย่างดีในบางคนมันอาจจะกดอาการไว้ได้เท่านั้นแต่ไม่ได้ทำให้มันหายไปจากร่างกายดังนั้นอาจจะต้องใช้ยาตลอดชีวิตเลยก็มีนะครับ2เดือนนี่ยังน้อยผมเคยมีคนไข้ปลูกถ่ายปอดคนหนึ่งเป็น Mycobacterium abscessus ผ่าตัดเอาหนองออกทั้งหมด40กว่าครั้ง40กว่าครั้งเลยนะ แล้วครั้งสุดท้ายคือผ่าไม่ได้แล้วมันเยอะเกินไปแล้วเขาก็เสียชีวิตเพราะว่าเหตุนี้ผ่ากันมา2ปีอะผ่าทุกแบบบางที2อาทิตย์ผ่า2อาทิตย์ผ่าอย่างเงี้ยอื้อฮือแล้วก็ไม่รอดนะครับทั้งๆที่อยู่ในมือของระดับอาจารย์แพทย์ระดับโลกที่รู้ทุกอย่างเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วหมอผ่าตัดที่เขาทำแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยตรงเนี้ยต้องคุยกับคุณหมอที่รักษาอย่างดีเลยนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันนะครับผมรู้ว่าไอ้โรคเนี้ยมันไม่ได้ง่ายๆเลยนะครับแล้วยิ่งคุณมี2เชื้ออยู่ด้วยกันนี่ยิ่งยากใหญ่นะครับ กินเวย์ที่เน้นคาร์โบไฮเดรตแทนการกินข้าวเยอะๆแล้วเล่นเวตมีจุดประสงค์เพื่อเพิ่มน้ำหนักอันตรายหรือเปล่าการกินของอย่างใดอย่างหนึ่งอย่างเดียวโดยที่คุณไม่กินอย่างอื่นอะไรเลยให้มันสมดุลเนี่ยก็ถือว่ามีอันตรายเสมอนะครับส่วนจะเป็นอันตรายอะไรนั้นอันนี้ก็ตอบไม่ได้เหมือนกันต้องไปเจอเอาเองนะครับ Cryotherapy ที่เข้าในตู้เย็นเพื่อลดการเผาผลาญและสัดส่วนเป็นวิธีที่ดีหรือเปล่าก็ช่วยได้บ้างนะครับก็ดีนะแต่ต้องทำบ่อยหน่อยนะบ่อยหมายความว่าทุกวันนะครับถ้าบอกเฮ้ยอาทิตย์ละครั้งได้ไหมไม่ค่อยช่วยอะไรเท่าไรนะครับ Cryotherapy มันเป็นของที่ต้องทำบ่อยๆคือบ่อยคือทุกวันเลยอย่างน้อยก็วันละหรืออาทิตย์ละ5วันอะไรอย่างเงี้ยอาจจะพอช่วยได้บ้างแต่แบบอาทิตย์ละ1ครั้ง2อาทิตย์ครั้งถามว่าช่วยอะไรได้ไหม ช่วยในเรื่องของอ่าจิตใจฉันได้ทำอะไรสักอย่างเกี่ยวกับตัวเองดีนะครับแต่ถ้าคุณไม่ทำสม่ำเสมอมันอาจจะไม่ช่วยอะไรเท่าไรนะครับเรื่องนี้มันเคยมีการศึกษาชัดเจนแล้วนะแล้วผมเคยเอาการศึกษานี้มาเล่าให้ฟังไปเรียบร้อยแล้วในเรื่องของซาวนาแล้วก็ Cryotherapy ผมทำคลิปไว้เมื่อ2ปีที่แล้วต้องลองย้อนไปฟังดูนะครับใส่ทิปแล้วทะลุไปหลอดอาหาร
เป็นแผล3เซน refer ไปที่ไหนไม่มีใครรับเพราะเกินความสามารถมีโรคหัวใจตีบร่วมด้วยเคยเจอเคสแบบนี้เคยครับแล้วมันก็ไม่ง่ายต่อให้ไปที่ที่เขารักษาได้มันก็ไม่ได้แปลว่าจะหายนะครับอืมไม่ได้รักษาง่ายเลยนะของพวกเนี้ยแต่ว่าบางโรงพยาบาลเขาจะลองมันจะมีโรงพยาบาลที่ลุยกับโรงพยาบาลที่เขาเรียกว่าเป็น conservative คือไม่ค่อยลุยโรงพยาบาลที่ลุยเนี่ยเป็นยังไงผมเคยเจอตอนผมมาทำงานที่อเมริกานี่แหละมันจะมีอยู่กลุ่มหนึ่งที่เป็น practice ที่หมอทุกคนอะลุยหมดไม่ว่าเป็นไรข้าพเจ้าทำหมดนะครับไม่สนใจว่าจะอะไรนี่คือลุยแหลกเลยนะครับลุยแหลกหมายความว่าคนไข้เป็นอะไรยากแค่ไหนมาข้าพเจ้าก็จะผ่าไอ้สิ่งที่คนอื่นเขาไม่ผ่าข้าพเจ้าก็จะทำทุกอย่าง แต่มันหมายความว่าบางทีทำออกมาแล้วมันอาจจะไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยก็ได้คนไข้อาจจะทรมานมากขึ้นแต่เขาก็จะทำอยู่ดีเพราะมันไม่มีใครทำแล้วคนไข้ก็อยากจะทำนะครับเขาทำให้มันจะมีข้อดีอยู่2อย่างอย่างแรกก็คือหมอพวกเนี้ยจะมีประสบการณ์ในการผ่าเคสยากๆเยอะไปหมดดังนั้นบางทีบางเคสเนี่ยเขาสามารถช่วยได้จริงๆข้อเสียก็คือเขาจะไม่ยอมหยุด หมายความว่าเขาจะไม่มีคำว่าพอในสมองเลยว่าเฮ้ยเคสนี้ทำไม่ได้แล้วนะเพราะมันจะทำได้ตลอดเวลาส่วนทำออกมาแล้วตายเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งไม่สนใจตรงนี้มันจะมีแบบนี้เลยผมก็เจอมาจริงๆสมัยที่ผมเรียนอยู่นะครับมันแบบมีหมอคนหนึ่งลุยแหลกเลยข้าพเจ้าไม่สนใจลุยแหลกแล้วออกมาเป็นยังไงไม่สนใจข้าพเจ้าลุยอย่างเดียวนะครับดังนั้นตรงนี้ก็ต้องระวังดีๆนะครับความพอดีในเรื่องพวกนี้มันหายากมากบางอย่างเนี่ยดูแล้วเฮ้ยพอได้แล้วเหอะ ถ้ามากกว่าเนี้ยมันเหมือนกับเราเอาคนไข้เป็นของทดลองไปแล้วอะผ่าหายก็ดีไปถ้าผ่าไม่หายก็ไม่เป็นไรนะครับอย่างงี้ไม่ได้มันต้องแบบมั่นใจพอสมควรว่าอย่างน้อยๆมันยังมีอะไรที่เราพอทำได้แล้วถ้าทำได้เนี่ยโอกาสดีมันมีมากกว่าโอกาสไม่ดีถ้าแบบเนี้ยลุยเลยแต่ถ้าโอกาสมันแบบไม่ดีมากกว่าดีมีโอกาสรอดแค่แบบ10%แต่รอดนี่แบบรุ่งริ่งร่อแร่อะไรอย่างเงี้ยเลยทีนี้อาจจะต้องคุยกับคนไข้กับญาติเป็นกรณีพิเศษนะว่าจะทำจริงหรือเปล่าถ้าทำจริงเนี่ยมันเกิดออกมาแล้วไม่ดีอย่างเงี้ยเราจะได้แปลว่าเฮ้ยเราคุยกันแล้วนะครับเป็นสุขใสกิน Acyclovir แล้วเป็นภูมิแพ้ด้วยมีอาการคันกิน Cytidine ไม่รู้คืออะไรอะครับใช่ Cetirizine หรือเปล่าถ้าใช่ก็กินร่วมด้วยได้นะครับ Clonazepam กินแล้วท้องเสียวันต่อมาไม่น่าจะเป็นปกตินะครับแต่ถ้าเกิดคุณกินแบบนี้แล้วมันเป็นท้องเสียทุกครั้งคุณว่าผมว่าต้องไปหาเหตุผลอื่นมากกว่านะยาตัวนี้ไม่ควรทำให้ท้องเสียนะครับ Ice Bucket ดีไหมครับก็อาจจะดีก็ได้ครับคนอายุเยอะที่อยู่ไอซียูถ้าหมอวินิจฉัยแล้วว่าไม่น่าจะรอดชีวิตควรปล่อยให้เขาไปหรือปั๊มหัวใจยื้อชีวิตควรปล่อยให้เขาไปครับ เราจะยื้อเขาไว้เพื่ออะไรนะเวลาอยู่ในไอซียูถ้าเกิดหมอเขาว่าบอกว่าเฮ้ยโอกาสรอดมันไม่ค่อยดีแล้วนะโอกาสรอดน้อยมันมีความหมายอยู่2อย่างอย่างแรกโอกาสรอดน้อยอย่างที่2ต่อให้รอดมาได้ก็จะไม่เหมือนเดิมอีกเลยแล้วก็จะอยู่ในภาวะที่แย่ลงกว่าเดิมเช่นเป็นผักนอนอยู่บนเตียงแล้วก็มองเพดาน อย่างเงี้ยไปตลอดชีวิตรอจนกระทั่งมันเกิดอะไรขึ้นมากับร่างกายสักอย่างแล้วถึงจะไปในกรณีแบบนี้เนี่ยผมจะบอกกับญาติไว้เลยว่าถ้าเป็นญาติผมแล้วเป็นแบบนั้นเนี่ยผมจะไม่ให้ปั๊มหัวใจจะปล่อยให้เขาไปตามสบายแล้วนะครับเพราะการที่คุณไปยื้อเขาไว้ให้อยู่เนี่ยมันเหมือนกับว่าโอเคคุณได้ทำอะไรสักอย่างในฐานะที่เราเป็นลูกเป็นญาตินะครับว่าเราได้ทำอะไรแล้วเรากลัวด้วยว่าถ้าเราไม่ทำอะไรไม่ไปให้สุดเนี่ย มันเหมือนกับว่าเราปล่อยให้เขาตายเหมือนเราไปฆ่าเขานะครับแต่จริงๆมันไม่ใช่การที่เรารู้อยู่แล้วว่าเขาไม่มีทางดีขึ้นแล้วเราปล่อยให้เขาไปตามธรรมชาติเนี่ยจริงๆมันเป็นการปลดปล่อยเป็นการช่วยเหลือเขาด้วยซ้ำไปพวกคุณลองคิดดูถ้าผมมีนักโทษคนหนึ่งแล้วผมต้องการทรมานเขาให้มากที่สุดในชีวิตเนี่ยเขาจะไม่มีทางตายผมจะทรมานเขาแต่ผมจะไม่ให้เขาตายอะความดันต่ำจะให้ยาเพิ่มความดันโลหิตหัวใจหยุดเต้นกูจะปั๊มมันให้ฟื้นแล้วก็จะทรมานมันต่อไปเรื่อยๆนี่แหละคือสิ่งที่คุณกำลังทำกับญาติคุณในกรณีที่คุณหมอเขาบอกไปแล้วว่าโอกาสรอดมันไม่มีคุณกำลังยื้อเขาไว้เพื่อให้คุณให้เขาเกิดความทรมานมากที่สุดแต่ในหัวคุณคิดว่าโอ๊ยฉันกำลังทำดีฉันกำลังทำให้เขารอดฉันกำลังทำให้โอ้ตอบแทนบุญคุณที่เขาเคยทำกับฉันมาในหัวคิดว่าทำดีแต่ของจริงอะคือการทรมานเขาแบบใช่เหตุอะ นะดังนั้นเนี่ยผมก็จะเล่าอย่างนี้ให้คนไข้กับญาติฟังนะครับและแน่นอนมันจะมีคนเถียงเสมอบอกว่าอ้าวแล้วที่เขาเกิดปาฏิหาริย์เกิดตรงนั้นที่เขาฟื้นขึ้นมาล่ะมันยังมีเรื่องเล่าของคนคนนั้นที่ฟื้นขึ้นมาแล้วยังทำโน่นทำนี้ได้ล่ะ
แล้วหมอจะรู้ได้ไงหมอไม่ใช่พระเจ้านี่หว่าที่จะบอกว่าเขาจะไม่ฟื้นแล้วกลับมาดีผมก็จะบอกอย่างงี้ครับมนุษย์เราเนี่ยบอกได้ดีที่สุดก็แค่ด้วยข้อมูลที่เรามีในปัจจุบันนะครับแล้วจากข้อมูลที่มีในปัจจุบันจากการที่หมอประเมินมาทั้งระยะที่เขามีเนี่ยมันชี้ชัดไปว่าเขาไม่มีโอกาสดีขึ้นแล้วแน่นอนว่าหมอมีโอกาสที่จะผิดเหมือนกับคนทั่วๆไปเพราะว่าหมอไม่ใช่พระเจ้านะครับแต่เคสอย่างเงี้ยส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้นแล้วคุณก็เหมือนกัน คุณอาจจะเชื่อว่าเขามีโอกาสมีปาฏิหาริย์นะแต่บางครั้งปาฏิหาริย์มันก็ไม่มีจริงและในกรณีของอันนี้เนี่ยปาฏิหาริย์โอกาสที่จะเกิดเนี่ยมันน้อยถ้าคุณเชื่อในปาฏิหาริย์และอยากให้หมอช่วยต่อสิ่งที่คุณจะต้องทำใจไว้เลยก็คือถ้ากรณีที่สุดท้ายแล้วเขาเสียชีวิตและเขาทรมานในช่วงเวลาที่เรากำลังสู้อยู่คนไข้จะเสียโอกาสในการที่จะมีช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิตที่มันดีที่สุดไป เพราะว่าการช่วยเหลือการสู้ทุกอย่างเนี่ยทุกๆอย่างที่เราทำมันเป็นสิ่งที่ทรมานกับคนไข้นะทรมานเสียเงินเสียเวลาเสียทองเสียทุกอย่างเลยนะครับแล้วถ้าเกิดว่าเราสูญเสียทุกอย่างไปแล้วมันไม่ได้อะไรขึ้นมาเหมือนกับเราลงทุนในบริษัทที่มันกำลังจะเจ๊งอะแล้วเราคิดว่าบริษัทเนี้ยมันอาจจะอยู่ๆดีขึ้นมาได้ก็ได้เพราะว่ามันเคยมีเรื่องราวที่เราไปฟังว่าบริษัทกำลังจะเจ๊งมีคนมาช้อนหุ้นซื้อแล้วก็อยู่ๆมันดีขึ้นมาเฉยเลยนะครับคุณอาจจะโชคดีแบบนั้นก็ได้นะ หรือคุณอาจจะโชคร้ายคือเอาเงินทุกอย่างไปลงทุนกับบริษัทที่มันจะเจ๊งแล้วมันเจ๊งไปเลยก็ได้นะครับแบบนั้นเนี่ยคือก็แย่กันหมดถูกไหมครับดังนั้นเรื่องพวกนี้เนี่ยก็ต้องคุยดีๆด้วยนะครับปอดติดเชื้อโควิดเข้าในกระแสเลือดกำลังแย่ต้องปล่อยให้ไปอันเนี้ยก็ต้องไปคุยกับคุณหมอเขาดีๆแล้วกันนะครับโควิดเนี่ยอย่างที่บอกไปว่ามันไม่ใช่อะไรที่เล่นๆนะครับมันยังมีคนเสียชีวิตอยู่นี่แหละตอนนี้ก็ยังมีคนเสียชีวิตยังมีคนติดกันเยอะถูกไหมครับ ยังมีการลงปอดอยู่เลยถึงแม้ว่ามันจะบอกว่าเฮ้ยโควิดเป็นแล้วไม่ค่อยได้ขนาดนั้นแล้วนะครับต้องระวังตรงนี้ดีๆนะอย่างตอนเนี้ยก็คนต่อต้านวัคซีนโควิดโอ้โฮออกมาเยอะแยะไปหมดเลยนะเต็มไปหมดเลยรีบต่อต้านกันเชียวนะครับแต่ตัวโควิดก็ยังอันตรายอยู่ดีนะครับอืม35ปีตรวจเจอม่านตาอักเสบตอนนี้มองเห็นจุดลอยไปลอยมาหมอบอกว่าอาจเกิดจากภูมิไวคืออะไรคือการที่ภูมิต้านทานของคุณไปต่อต้านตรงบริเวณของตาครับ นะครับรายละเอียดอันนั้นต้องถามคุณหมอแล้วเขาว่าจะทำยังไงต่อนะโดยทั่วไปจะต้องให้ยาที่กดภูมินะครับปาฏิหาริย์เมื่อวานอังกฤษเตะเข้าไป1ลูกนั่นสิทำ IF แล้วไปวิ่งตอนเช้ารู้สึกไม่ค่อยมีแรงก็ไม่แปลกใจนะครับกลับมากินข้าวกับกินก่อนไปวิ่งจะได้ไม่ต้องเหนื่อยมากแบบไหนดีกว่ากันก็กินก่อนไปวิ่งสิครับนะเราจะทรมานตัวเองไปเพื่ออะไรนะครับกินน้ำเยอะแล้วปวดฉี่ทุก10นาทีเราก็อยากกินน้ำเยอะทีเดียวนะครับก็กินน้ำให้มันไม่เยอะกินให้มันน้อยแต่บ่อยนะครับ คาร์ดีโอมีผลประโยชน์ในระยะสั้นและระยะยาวมีครับระยะสั้นมันก็ทำให้เราแข็งแรงขึ้นอยู่แล้วเป็นธรรมดานะครับทั้งระบบหลอดเลือดและหัวใจระยะยาวเนี่ยช่วยทำให้อายุยาวขึ้นนะครับแล้วก็แข็งแรงมากขึ้นนะครับอย่างที่บอกวันนี้เราเนื่องจากให้ทุกคนสอบถามคำถามมาได้ผมจะไม่ได้อ่านทุกคำถามนะจะดูแค่ว่าอันไหนมันน่าสนใจหรือถ้าเกิดว่าใครที่เขียนอะไรแล้วแบบเฮ้ยดูดีมันเตะตาข้าพเจ้าเนี่ยก็จะเอามันขึ้นมาอ่านนะครับหรือบางทีกรอกตาไปเจอตรงไหนก็อ่านอันนั้นนะครับอืมก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามาใหม่ตอนนี้ด้วยนะครับไอ้วิวข้างหลังผมเนี่ยดูไว้เลยนะครับอ่าอาจจะไม่ได้เห็นมันอีกในเร็วๆนี้นะเพราะว่าผมกำลังจะย้ายที่ทำงานนะครับยังไม่แน่ใจว่าย้ายไปไหนแล้วอาจจะยังไม่ทำงานสักระยะหนึ่งนะครับอาจจะว่างๆสักระยะหนึ่งก่อนแล้วค่อยว่ากันว่าเอ๊ะเราจะทำอะไรที่ไหนนะครับดูไว้ก่อนต่อไปอาจจะเป็นการไลฟ์จากที่ที่ไม่ได้มีฉากหลังแบบนี้แล้วนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าคนใหม่เข้ามาเขาจะไปแกะไอ้ของพวกนี้ออกเปล่าแต่เขาน่าจะแกะแหละผมเอาวางไว้อย่างงี้มันคนอื่นก็คงไม่ค่อยชอบของพวกนี้มั้งนะครับอืม คนที่มีกรดยูริกทานยาลดกรดยูริกแล้วตอนนี้ไม่มีอาการเขาจะทำใบ IF แบบ16/8ได้หรือเปล่าก็สามารถทำได้นะครับแต่จริงๆ IF เนี่ยตัวมันเองไม่ได้ลดน้ำหนักนะเข้าใจเสียใหม่นะครับมันคือปริมาณแคลอรีที่เข้าไปในร่างกายของคุณถ้าเกิดว่าคุณไม่มีแคลอรีเข้าไปในร่างกายของคุณน้ำหนักคุณก็ลดอยู่ดีนะครับไม่ว่าคุณจะทำ IF อะไรก็แล้วแต่
แต่ถ้าเกิดว่าคุณทำ IF แล้วคุณจะคิดว่าคุณกินอะไรเข้าไปก็ได้แบบนั้นผมบอกเลยครับว่าน้ำหนักคุณไม่ลดหรอกครับนะต่อให้คุณทำ IF 22 2ก็ตามนะครับมันขึ้นอยู่กับคุณกินอะไรเข้าไปดังนั้นเวลาที่คุณทำ IF 16-8เนี่ยสามารถทำได้แต่สิ่งที่คุณกินมันต้องมีประโยชน์ไม่ใช่เป็นแบบกินอะไรก็ได้นะครับหลายคนมันจะพลาดตรงนี้นี่แหละนะควรทำอย่างไรแบบอยากรู้ว่าตัวเองถนัดอะไรชอบอะไรมีความสุข ถ้าอยากรู้ข้อแรกก่อนเลยก็คือลองจำลองเหตุการณ์ในสมองของคุณว่าอะไรที่คุณทำแล้วคุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีที่ผ่านมาในชีวิตอะอะไรที่เราทำมาแล้วเรารู้สึกมีความสุขหรือบางทีเราจำลองในอนาคตก็ได้เฮ้ยถ้าเราเป็นหมอเราชอบชีวิตอย่างหมอไหมอยู่เวรทุกวันอยู่ๆมีอะไรฉุกเฉินก็โดนตามนะครับมีความคาดหวังจากคนหลายๆคนเยอะทำอะไรพลาดนิดหนึ่งเป็น drama นะครับ คุณโอเคกับของพวกนี้หรือเปล่า ถ้าโอเคก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับแต่ว่าสามารถลุยไปเลยก็ได้นะครับ Gap year ไม่รู้เหมือนกันว่าจะนานแค่ไหนนะครับตอบไม่ได้ฉายแสงที่ปอดเฉพาะจุดหลังฉายแสงจะมีพังผืดไหมมีได้ครับที่ทำงานใหม่ก็เดี๋ยวต้องดูก่อนนะครับเพราะว่าผมกะว่าจะไม่ทำงานสักระยะหนึ่งส่วนระยะหนึ่งนี่คือนานแค่ไหนก็ตอบไม่ได้เหมือนกันนะครับดังนั้นจะไม่มีที่ทำงานใหม่ไปสักพักหนึ่งเลยนะครับ เด็กกำพร้าอายุ11ปีกินแต่ผักกาดขาวสดกับหมูยอแท่งทุกมื้อเป็นเดือนเด็กผิดปกติตัวเด็กอะไม่ได้ผิดปกติหรอกครับแต่ว่าการที่เด็กกินแบบนั้นเข้าไปอะมันจะทำให้ร่างกายไม่ปกตินะครับอายุ43ค่ากรองไต82ปกติหรือเปล่าอาจจะปกติก็ได้หรืออาจจะไม่ปกติก็ได้นะครับมันต้องไปหาสาเหตุว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้นนะครับความเครียดทำให้เกิดโรคได้ไหมครับได้สิครับไม่ได้แปลกอะไร เสียดายภาพสวยจะไม่เห็นอีกต่อไปแล้วก็ไม่ต้องเสียดายครับเพราะว่าไลฟ์หลายๆครั้งผมก็อัดมันไว้ถูกไหมครับเราก็ไปเปิดดูก็ได้นะครับมันก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับอืมเลือดออกในสมองต้องหยุด Clopidogrel ใช่ครับจริงสิไม่หยุดไม่ได้ถ้าหยุดจะทำให้เสี่ยงเลือดอุดตันในหัวใจใช่ครับเสี่ยงครับมีวิธีป้องกันยังไงบ้างไม่มีครับมันมีได้แค่นี้แหละครับเลือกว่าจะเกิดเลือดออกในสมองหรือเกิดริ่มในหัวใจมีได้แค่นี้เลยจริงๆนะครับ เวลาที่เราคิดถึงโรคพวกนี้เราต้องดูว่าอะไรที่จะทำให้คนไข้ตายในตอนนี้ ถ้าเราให้ Clopidogrel ต่อโอเคหลอดเลือดในหัวใจมันอาจจะไม่ตันนะแต่เลือดอาจจะออกในสมองไม่หยุดก็ตายอยู่ดีถูกไหมแล้วตายตอนนี้ด้วยแต่ถ้าเกิดคุณไม่กินยาโอเคเลือดมันอาจจะหยุดตอนนี้แต่คุณก็อาจจะไปเส้นเลือดหัวใจตันในตอนหน้ามันก็ได้ทั้งคู่ดังนั้นมันไม่มีทางอะไรที่เราจะทำได้ก็มีได้แต่ว่าเรารอดูอาการไปเรื่อยๆแล้วก็พอเลือดในสมองหยุดออกแล้วเนี่ยค่อยเริ่มให้ Clopidogrel เข้าไปในตอนนั้น นะครับแต่ยังไงตอนนี้ก็ต้องไปถามหมอว่าเขาสามารถให้ Aspirin ได้หรือเปล่าโดยทั่วๆไปนะถ้าเกิดว่าเลือดมันไม่ออกมาเกิน48ชั่วโมงแล้วบางทีอาจจะเริ่มให้ Aspirin ได้นะซึ่งตัวเลขตัวนี้เนี่ยบางทีต้องไปถามคุณหมอว่ากรณีของคุณเนี่ยมันโอเคแค่ไหนที่จะเริ่มยาพวกนี้นะครับพา CABG ไป1ปีทำไมยังมีอาการเกร็งกล้ามเนื้อการหายใจแบบไม่อิ่มอันนั้นไม่เกี่ยวข้องกับการทำ CABG แล้วล่ะครับอาจจะยกเว้นคนที่มีการเกร็งของกล้ามเนื้อที่โดนผ่าไปนะครับ ถ้าอาการหายใจไม่อิ่มเนี่ยคุณต้องไปหาเหตุผลอื่นแล้วว่าคุณมีโรคอะไรอย่างอื่นเหลืออยู่หรือเปล่านะครับถ้าไม่มีเหลือเลยเช่นโรคหัวใจก็ปกติแล้วโรคปอดก็ไม่เป็นภูมิแพ้ก็ไม่ใช่กรดไหลย้อนก็ไม่มีแล้วก็ไม่มีอะไรอย่างอื่นที่อธิบายได้ปัญหามันอยู่ที่จิตใจของคุณแล้วครับอย่างเดียวเลยนะแล้วออกกำลังกายเราทำหรือยังถ้า CBG มา1 ปีแล้วเรายังไม่ออกกำลังกายเลยอันนี้คือแย่มากเลยนะบอกไว้ตรงๆเลย การผ่าตัดหัวใจผ่าตัดอะไรทั้งแล้วแต่เนี่ยความหวังของหมอคือให้คนไข้กลับไปใช้ชีวิตแบบปกติที่ควรจะเป็นหมายความว่าคุณจะต้องออกกำลังกายถ้าใครผ่าตัดหัวใจออกมาแล้วไม่ออกกำลังกายเลยอันนี้ผมมองว่าเสียเสียเวลารู้งี้กูไม่ผ่าดีกว่านะอย่างเวลาที่อยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยคนไหนที่มีหัวใจวายมามีริ่มเลือดอุดตันที่หัวใจแล้วเราทำ stent ไปแล้วผ่าไปแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราจะส่งไป cardiac rehab ที่โรงพยาบาลให้ไปออกกำลังกายเสียแล้วมันจะดีขึ้น เพราะว่าเราเห็นเลยว่าคนไหนที่ไม่ออกกำลังกายเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยคุณภาพชีวิตหลังผ่าเนี่ยมันแย่นะครับแย่เลยทำอะไรไม่ได้แล้วก็มักจะเสียชีวิตในเวลาต่อมาด้วยเหตุผลต่างๆนานาส่วนคนที่ตั้งใจออกกำลังกาย
เขาจะมีชีวิตที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับดังนั้นเนี่ยผมบอกไว้ก่อนเลยว่าใครก็แล้วแต่ที่มีโรคหัวใจแล้วไม่ออกกำลังกายเนี่ยอันนี้ก็มักจะแย่เนาะใครที่มีโรคประจำตัวหรือโรคอะไรแล้วแต่หรืออาการต่างๆที่มันเป็นแล้วไม่หายเนี่ยควรจะกลับไปถามคุณหมอที่รักษานะเพราะว่าถ้ามาถามผมเนี่ยผมก็ได้แค่เดาส่วนจะถูกหรือเปล่ามันอีกเรื่องหนึ่งนะครับ 70ปีกินไข่ต้มวันละ2ใบได้หรือเปล่า ถ้าคุณไม่มีปัญหาเรื่องของคอเลสเตอรอลต่างๆคุณจะกิน2ใบก็ไม่มีใครว่าอะไรนะครับแต่ถ้ามีก็ต้องระวังไว้หน่อยแล้วกันหัวใจอยู่ด้านขวาอวัยวะทุกอย่างจะกลับด้านหรือเปล่าไม่จำเป็นเสมอไปครับบางคนกลับบางคนไม่กลับครับโรคซึมเศร้าในผู้สูงอายุพ่อเพื่อนเพิ่งฆ่าตัวตายตอนอายุ90ปีกว่าก็ไม่มีอะไรที่มันแตกต่างไปจากเราทั่วๆไปนะซึมเศร้าเนี่ยมันจะเป็นตอนไหนก็ได้ถ้าเป็นก็ต้องรักษาครับ ง่ายๆเลยตรงๆเลยนะครับแต่คนสูงอายุเนี่ยก็อาจจะเป็นได้มากกว่าเดิมเพราะว่าข้อแรกคือเขารู้สึกตัวเองไม่มีประโยชน์อีกต่อไปแล้วในชีวิตนี้ไม่มีใครฟังเขานะครับร่างกายก็อ่อนแอสิ่งที่เคยทำได้มันก็ทำไม่ได้เพื่อนที่อยู่ที่เราเคยคุยได้ตอนนี้ก็ตายจากเราไปหมดแล้วนะครับสังคมก็ไม่ค่อยมีจะออกไปไหนลูกก็ไม่ค่อยอยากจะให้ออกไปเพราะว่าคำพูดที่บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวพ่อออกไปแล้วไปเดี๋ยวไปหลงทางหรือเกิดอันตรายอย่าออกไปเลยเดินก็ไม่ไหวอยู่แล้วอย่างงี้จะออกไปทำไม ก็ยิ่งทำให้เขาติดอยู่ในบ้านแล้วก็เพิ่มความรู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตนี้มันทำอะไรไม่ได้แล้วว่ะเหมือนติดอยู่ในห้องขังอย่างงั้นเราไปดีกว่านะครับของพวกเนี้ยก็เลยต้องแก้หลายๆทางพร้อมกันนะครับคนเราเนี่ยต้องมีการริเริ่มทำในสิ่งใหม่ๆตลอดชีวิตนะครับเหมือนกับคุณเจอของที่คุณไม่เคยเจอมาก่อนแล้วมีความกระตือรือร้นในการทำต้องมีปฏิสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อมกับคนด้วยกันนะครับเพื่อนตายหมดแล้วก็ต้องไปคุยกับคนอื่นแทนนะ มีเจอธรรมชาติบ้างเจอสัตว์เลี้ยงเจออะไรบ้างถ้าไม่มีปฏิสัมพันธ์อะไรเลยนอกเหนือจากซึมเศร้าและสมองมันก็เสื่อมไปตามวัยด้วยคุณก็ต้องไปแก้ตรงนี้ให้หมดทุกอย่างก่อนออกกำลังกายการทำกิจกรรมกับครอบครัวเนี่ยพวกนี้มีความสำคัญหมดถ้าคุณทำไม่ได้ด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่คุณก็จงรับผลของการที่ไม่สามารถกระทำได้นะครับว่ามันจะแย่ลงนะครับนอกเหนือจากนั้นถ้าทำแล้วมันไม่ดีขึ้นนี่ต้องพาไปรักษาแล้วครับนะ กิน Whey 40กรัม10โมงแล้วพึ่งที่จะกินข้าวไม่เน้นทานโปรตีนไม่เน้นคาร์บแล้ว5โมงเย็นกิน Whey ต่อคุมน้ำหนักได้ดีมากทำ3-4เดือนมีข้อเสียเลยไหมครับมีได้ครับถ้าเกิดคุณกินแค่ Whey นะครับอันเนี้ยก็มี Whey ตอนเช้าแล้วก็มี Whey ตอนเย็นแล้วก็ที่เหลือก็ไม่ได้บอกว่ากินอะไรเหมือนกันนะครับคือมันก็คุมน้ำหนักได้อยู่แล้วครับเพราะว่า Whey เนี่ยมันแคลอรีมันต่ำนะครับไม่เหมือนอย่างอื่นแต่ว่าก็จะทำให้เกิดการขาดสารอาหารได้นะครับอืม ยาต้มรักษามะเร็งได้รำคาญไหมก็รำคาญเหมือนกันนะคือจริงๆผมมองว่าถ้าคนที่เชื่อว่ายาต้มแล้วรักษามะเร็งได้เนี่ยถ้าเขารักษาของเขาเองโดยเวลาเป็นอะไรแล้วไม่กลับมาหาหมอแผนปัจจุบันเนี่ยผมจะดีใจมากเลยบอกดีในเมื่อเขาเชื่ออย่างงั้นใช่ไหมก็ให้เขาไปรักษากันเองแต่ปัญหามันไม่ได้อยู่ตรงนั้นครับปัญหามันอยู่ตรงที่ว่าสุดท้ายเขาก็มาหาหมอแผนปัจจุบันแล้วพอมันไม่หายเขาก็จะแบบร้องห่มร้องไห้หรือบางทีด่าหมอด้วยซ้ำไปว่ารักษาอะไร หรือบางครั้งนะยิ่งแล้วกว่านั้นอีกมาหาหมอแล้วบอกว่าฉันจะใช้ยาต้มเดี๋ยวมาหาทำไมนะอย่างเงี้ยเนาะมาหาทำไมใช่ไหมครับอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่แน่นอนจะมีหมอใจดีหลายๆคนนะครับที่เขาบอกว่าเขาพยายามอธิบายคนไข้กลับมาใช้เถอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับอย่าไปทำอะไรอย่างนั้นอย่างงี้เลยมันไม่ดีนี่ก็อาจจะแย่ได้นะครับสำหรับผมไม่ค่อยใจดีเท่าไรผมจะอธิบายแค่รอบ2รอบแล้วถ้าเกิดว่าคนไข้บอกว่าเฮ้ยฉันยังจะทำอย่างงั้นโอเคผมจะบันทึกไว้ว่าผมอธิบายคุณแล้วนะแล้วสิ่งที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้คืออย่างงี้ๆๆถ้าคุณจะทำมันเป็นสิทธิ์ของคุณแล้วไม่มีสิ่งที่ผมจะตักเตือนอะไรได้มากไปกว่านี้แล้วเวลามันเกิดปัญหาขึ้นมาจริงๆผมก็บอกว่าผมคุยกับคุณไปแล้วไงตอนนั้นตอนนี้เราก็ช่วยอะไรไม่ได้แล้วนะเรามาได้แค่แก้ไขปัญหาเท่าที่เราแก้ได้แล้วกันส่วนจะแก้แล้วมันเป็นยังไงเป็นเรื่องของโชคชะตาแล้วที่ผมไม่สามารถกำหนดได้นะครับมือสั่นไปตรวจอะไรดีไปตรวจกับหมอทั่วไปก่อนครับแล้วถามเขาดูว่าน่าจะสงสัยอะไรหรือไม่ฉะนั้นก็ไปหาหมอโรคระบบประสาทนะครับ แต่ตรวจเจอเนี่ยก็ไม่ได้แปลว่ามันจะหายได้นะครับไอ้พวกที่หายได้ก็คือคนที่แบบกินเหล้ามาเนี่ยอาจจะพอหายได้คนที่กินกาแฟเยอะๆอันนี้อาจจะพอหายได้นะครับ
ส่วนที่เหลือเนี่ยมักจะไม่หายแต่สามารถบรรเทาอาการได้บรรเทาแปลว่ายังมีอาการอยู่แต่ว่ามันน่าจะพอควบคุมมือนั้นได้นะครับสารพิษในร่างกายล้างด้วยสมุนไพรธรรมชาติไม่ได้ครับข้อแรกเลยนะครับคุณต้องรู้ก่อนว่าสารพิษที่ว่าเนี่ยคือสารพิษชื่อว่าอะไรและสมุนไพรมันไปทำอะไรกับสารพิษพวกนี้นะครับถ้าคุณไม่สามารถอธิบายได้บอกว่ากินสมุนไพรล้างพิษกินรางจืดล้างพิษแล้วพิษอะไรที่รางจืดมันล้างอะ ไม่รู้ตอบไม่ได้ตอบไม่ได้ก็อย่างงี้หลอกเราหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะครับอาการคอตันคือลำบากมาจากGERDได้หรือเปล่าได้ครับแต่ก็อาจจะมาจากอย่างอื่นได้เช่นกันเวลาที่เรากลืนลำบากเนี่ยต้องไปตรวจเสมอว่าคุณไม่มีอะไรไปอุดตันตรงนั้นนะครับแล้วก็ไม่มีโรคทางระบบประสาทที่ทำให้กลืนไม่ได้นะครับต้องไปหาดูก่อนนะครับ เทคนิคออกกำลังกายให้ต่อเนื่องทำยังไงไม่ถึงเดือนก็เว้นช่วงนานมันต้องมีแรงบันดาลใจครับผมก็จะไปดูในยูทูบต่างๆเนี่ยแหละว่าเอ๊ะมันมีช่องไหนที่เขาเล่นแล้วแบบเฮ้ยมันอะไรเงี้ยเราเห็นกล้ามเขาแล้วแบบเราอยากมีบ้างหรือท่าอะไรที่มันยากๆเฮ้ยน่าจะไปลองทำดูคือดูของพวกเนี้ยเพื่อสร้างแรงบันดาลใจแล้วเราจะได้ไปอัดมันนะครับอืมไม่ไลฟ์ใน TikTok บ้างเหรอก็ยังไม่เคยคิดเลยครับว่าไลฟ์ใน TikTok มันอ่าน2ทางแล้วอาจจะงงอาจจะฟัง2ทางแต่ตอบทางนี้มากกว่ามั้งก็ไม่แน่ใจเหมือนกันคนสูงอายุควรเลี้ยงสุนัขเพื่อช่วยสุขภาพให้ดีจริงหรือเปล่าผมว่าส่วนหนึ่งก็ดีนะเวลาที่มันมีสัตว์เลี้ยงอยู่ด้วยเนี่ยมันทำให้คนอายุเยอะๆเนี่ยเขามีสุขภาพจิตใจที่มันดีนะครับทำไมยังมีความเชื่อว่าสมุนไพรรักษาเบาหวานได้ครับเพราะว่าความเชื่อมันอยู่กับคนไทยมานานแล้วนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือนอกเหนือจากความเชื่อแล้วเนี่ยคนที่ขายของพวกเนี้ยมันรวยนะครับ ขายได้รวยมันก็หากินกับความเชื่อของชาวบ้านนี่แหละนะครับแล้วบางทีหากินเพราะว่าตัวเขาเองก็เชื่อในอย่างนั้นด้วยซ้ำไปนะครับบางคนเนี่ยถ้าเชื่ออย่างนั้นแล้วก็หากินอย่างนั้นผมมองว่ามันไม่ได้ผิดอะไรมากนะครับแต่ถ้าเกิดคนที่แบบรู้อยู่แล้วว่ามันใช้ไม่ได้แล้วยังไปโพรโมตว่ามันใช้ได้ไอ้อย่างเงี้ยเลวมากเลยนะครับมันจะแย่ได้นะครับอืมทำไม F แล้วไขมันกับ Uric ทำไมถึงเพิ่มมากขึ้นเอ๊ะเมื่อกี้ตอบไปแล้วนะตอบไปแล้ว จริงๆ IF เนี่ยมันมีข้อเสียหลายอย่างเหมือนกันนะถ้าเราทำโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าเรากินอาหารที่มันมีปัญหาแล้วจริงๆเนี่ยอ่าถ้าเราทำ IF แล้วเราได้คาร์โบไฮเดรตไม่เพียงพอเนี่ยไขมันเรามันจะสูงขึ้นนะครับโดยเฉพาะ LDL บางคนจะทำ IF แล้วแบบข้าพเจ้าไม่กินคาร์โบไฮเดรตเลยจะตัดออกไปให้หมดก็เตรียมตัว LDL สูงได้เลยนะครับ เหตุผลมันเป็นยังไงนั้นลองไปฟังคลิปเรื่องอันหนึ่งซึ่งผมอ่านงานวิจัยที่มีคนทำว่ากินโอรีโอแล้วสามารถลดไขมันได้ดีกว่ายาสเตตินเหตุผลอยู่ในนั้นแล้วครับไปฟังเรื่องนั้นให้เต็มๆแล้วเดี๋ยวก็จะรู้เองนะครับนับถือศาสนาพุทธนะครับสมุนไพรรักษาฤทธิ์สีดวงแบบไหนให้ยุบได้หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันถ้าเกิดว่าเป็นระยะแรกเนี่ยอาจจะได้นะแต่ถ้าระยะหลังๆก็ไม่ได้เหมือนกันเพราะว่ายาที่เราใช้ในฤทธิ์สีดวงเนี่ย ตัวหนึ่งชื่อ Davlon มันก็คือ Flavonoid Bioflavonoid ซึ่งมันมาจากธรรมชาติเหมือนกันซึ่งถ้ามันมีสมุนไพรบางอย่างก็อาจจะมีส่วนผสมของ Bioflavonoid ซึ่งช่วยเรื่องพวกนี้ได้บ้างนะครับแต่ถ้ามันเป็นเยอะๆแล้วก็ไม่ได้ครับเป็น Bipolar ใช้ SARM RAD140 ได้หรือเปล่าผมว่ามันอาจจะยิ่งทำให้ถ้าคุณคุมอาการไม่ได้คุณอย่าไปใช้เลยนะครับเพราะว่า SARM พวกเนี้ยโดยเฉพาะตัวแรงๆ RAD140 AC262 เนี่ยคือแค่2ตัวเนี้ยโดยเฉพาะ RAD140 นะมันทำให้เกิด aggression แล้วถ้าเกิดคุณเป็น bipolar ที่คุม aggression ไม่ได้แล้วยังคุมได้ไม่อยู่นะแล้วกินพวกนี้เข้าไปเดี๋ยวคุณได้เพี้ยนขึ้นมาแน่นอนคุณอาจจะแบบไปทำอันตรายคนรอบข้างก็ได้ก็ต้องระวังให้ดีนะครับดังนั้นคุณคุมให้ได้เสียก่อน คุมให้ได้เรียบร้อยเสียก่อนแล้วค่อยใช้นะครับถ้าใช้ก็บอกไว้เลยว่าไอ้ของพวกเนี้ยมีผลเสียเสมอซึ่งผมเคยทำคลิปไปแล้วว่าไอ้ยาพวกนี้มีผลเสียอย่างไรก็ไปฟังเอาแล้วกันนะครับหยิบของเล่นไปด้วยก็อาจจะเอาของเล่นไปบางอย่างก็ต้องทิ้งไว้ที่นี่เพราะว่ามันเยอะเกินนะครับเอาไปได้ไม่หมดนะครับนิ่วในถุงน้ำดี
ผมว่ามันเลเซอร์ไม่ได้นะมันมีแต่ผ่าอย่างเดียวนะครับอืมคุมอารมณ์ได้ดีมาหลายปีแต่เมื่อคืนฝันว่าพ่อดื้อแล้วเอาไม้กอล์ฟตีกระจกแตกส่ออะไรที่ไม่ดีไหมครับส่อว่าในจิตใต้สำนึกของเรายังคุมไม่ได้หรอกครับทำไมคนผอมเป็นเบาหวานได้คนจะผอมจะอ้วนมันก็เป็นเบาหวานได้ทั้งนั้นแหละครับแต่คนอ้วนเนี่ยมันจะเป็นเบาหวานอีกชนิดหนึ่งส่วนใหญ่เป็นเบาหวานชนิดที่2ซึ่งเกิดจากการดื้ออินซูลินนะครับส่วนคนที่เป็นคนผอมๆเป็นเบาหวานเนี่ยมักจะเป็นเบาหวานชนิดที่1ที่เกิดจากการที่อินซูลินผลิตไม่ได้ไม่มีอินซูลินนั่นเองนะครับ และแบบนี้นี่แหละถ้าเกิดคนไหนผลิตอินซูลินไม่ค่อยได้นะแล้วไปทำการทำ IF หรือการกินอาหาร Keto หรือไปกินอะไรก็แล้วแต่เนี่ยพวกนี้เบาหวานแย่ลงได้นะต้องระวังให้ดีลด Panic บนเครื่องกำลังบินเร็วๆนี้มันลดอะไรไม่ได้นะครับถ้ามันจะบินเร็วๆนี้แล้วคุณไม่เคยแก้ไขมันมาก่อนมันทำไม่ทันหรอกครับนะผมก็เข้าใจว่าคุณคงจะทราบวิธีในการดูแลพวกอ่าเรียกอะไรอะเรื่องของ เรื่องของการควบคุมจิตใจนะครับหายใจลึกๆช้าๆตอนเป็น panic คงจะรู้อยู่แล้วแต่ทำได้หรือเปล่ามันอีกเรื่องหนึ่งเพราะว่ามันต้องใช้เวลาฝึกไม่ใช่แบบเฮ้ยเราบินพรุ่งนี้แล้วเรามาฝึกวันนี้มันจะได้มันไม่น่าได้นะเออแต่ถ้าจะทำก็คือหายใจเข้าจมูกทางจมูกนะลึกๆแล้วออกทางปากช้าๆหายใจเข้าเนี่ยให้มันสั้นๆเข้าไว้ก็ได้แต่หายใจออกให้มันยาวๆเลย ยาวๆเช่นแบบหายใจแล้วนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วก็หายใจเข้าทีหนึ่ง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ให้มันออกยาวๆแล้วเข้าสั้นๆอันเนี้ยจะพอช่วยคุณได้นะครับไม่ใช่ว่าอย่างเงี้ยได้ panic ตายแน่นอนบอกไว้เลยนะครับแล้วถ้าจะให้เร็วกว่านั้นอันนี้ต้องใช้ยาช่วยแล้วครับเพราะว่ามันไม่เคยฝึกมาก่อนอะแล้วจะขึ้นเครื่องบินเร็วๆนี้นะครับ แนะนำเรียน Neuroscience ไม่รู้จะแนะนำในแง่ไหนอะครับคือการเรียนทุกอย่างมันก็เหมือนกันหมดในแง่ของการที่เราค่อยๆศึกษาแล้วต้องทำให้เข้าใจจริงๆถ้าเกิดคุณยังไม่เข้าใจมันก็จะไปต่อไม่ได้เนาะ Neuroscience เนี่ยมันมีเป็นศาสตร์ที่มันมีความเป็นเหตุเป็นผลกันมากที่สุดอย่างหนึ่งเลยแหละที่บอกว่าอาการเกิดตรงนี้มันจะส่งมันจะบอกได้เลยว่าบริเวณนี้ของระบบประสาทที่มันเสียหายคุณต้องเชื่อมโยงในสิ่งเหล่านี้ให้ได้ แล้วแทร็กต่างๆที่มันเกี่ยวข้องกับระบบทางไขสันหลังแล้วก็สมองต้องวาดมันออกมาให้ได้ต้องเขียนให้ได้ว่ามันอยู่ตรงไหนยังไงนะครับถึงจะสามารถเข้าใจเรื่องวิชาพวกนี้ได้อย่างจริงจังนะครับ Sulfur Free ใช้แล้วมันดีมากควรใช้ควรใช้หรือเปล่าก็ใช้ได้ครับไม่ได้มีปัญหาอะไรถ้าคุณอยากใช้ Sulfur Free นะครับ ความดันต่ำเสี่ยงเป็นโรคไหมครับไม่ได้เสี่ยงอะไรครับให้ไปฟังคลิปเรื่องความดันต่ำของผมดูนะมันไม่ได้มีอะไรหรอกส่วนมากแล้วมักจะเป็นคนที่พักผ่อนไม่พอและไม่ออกกำลังกายเลยมันจะเป็นอย่างนั้นได้ง่ายกว่านะครับไม่มีท้องผูกไม่มีท้องเสียไม่ได้เป็นตับแข็งแต่อยู่ๆเป็นลินซิโดรมเกิดจากอะไรเกิดจากอ้วนได้ครับจากอ้วนจากเบ่งได้หมดเลยนะครับ Maltodextrin ควรกินหรือเปล่าสำหรับผมว่าไม่ควรกินนะครับแต่ถ้าคุณอยากกินก็กินพอประมาณแล้วกันอย่าไปกินให้มันเยอะนะครับ ผมจะไปร้านไหนยังไม่รู้เหมือนกันนะครับจะเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ยังไม่มีเป้าหมายอะไรที่แบบเฮ้ยจะทำอันนั้นจะทำอันนี้จะว่างไปก่อนสักระยะหนึ่งแล้วค่อยว่ากันใหม่ผมเป็นคนที่ไม่ชอบวางแผนล่วงหน้าดังนั้นเนี่ยเราจะเรียกว่า go with the flow คือไปแล้วเดี๋ยวมีโอกาสค่อยคว้าถ้ายังไม่มีโอกาสอยู่เฉยๆก่อนยังไม่ต้องคิดเยอะนะครับยังไม่ต้องขวนขวายว่าเฮ้ยไม่ได้นะต้องทำอย่างงั้นเสียดายความรู้เราต้องทำอะไรสักอย่างต้องไปที่โน่นที่นี่ไม่ขออยู่เฉยๆก่อนแล้วค่อยว่ากันว่าเราจะยังไงต่อนะครับความรู้นี่ไม่ต้องเสียดายเพราะว่าคุณลองดูสิสำหรับผมเนี่ยความรู้ที่ผมสะสมมาตั้งแต่สมัยนักเรียนแพทย์เนี่ยมันยังอยู่กับผมอยู่เลยไม่ได้หายไปไหนนะครับแล้วความรู้พวกนี้เราสามารถฝึกได้ในสมองผมมีห้องในจิตใจที่สามารถที่จะคิดเรื่องพวกนี้แล้วก็ฝึกได้เรื่อยๆโดยที่ผมไม่จำเป็นต้องเจอคนไข้จริงผมเคยบอกหลายๆคนไว้แล้วว่าเวลาที่ผมฝึกในการทำหัตถการอะ เช่นส่องกล้องหลอดลมหรือว่า
แทงเส้นเลือดดำใหญ่ที่คอตรงเนี้ยผมไม่ได้ทำบ่อยแล้วเก่งนะแต่ผมฝึกในห้องจิตใจของผมแล้วผมถึงเก่งขึ้นมาเพราะว่าอย่างเช่นเวลาที่ผมแทงเส้นที่คออะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นเส้นเลือดดำใหญ่เนี่ยผมก็จะนั่งเฉยๆแล้วลำดับขั้นตอนในการทำให้มันเห็นชัดแจ้งทุกขั้นทุกตอนว่าตรงไหนจะเป็นปัญหาได้บ้างเราต้องทำอะไรก่อนอะไรหลัง คิดอย่างเงี้ยซ้ำไปวนไปวนไปจนกระทั่งมันเกิดภาพที่มันชัดเจนมากในหัวแล้วผมไปทำแล้วตอนทำเนี่ยทำตามภาพในหัวที่เราจินตนาการไว้แล้วทำแบบนี้เรื่อยๆเนี่ยคุณไม่ต้องทำหลายเคสมันก็เก่งได้เออของผมเนี่ยแป๊บเดียวผมก็มีความเชี่ยวชาญเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วโดยที่ไม่ต้องไปฝึกกับของจริงบางคนต้องแบบเฮ้ยมันต้องไปหาโมเดลหุ่นมาแล้วไปทำกับหุ่นจำลองเรื่อยๆจนถึงขั้นที่แบบพอใจแล้วถึงเก่งหรือเปล่าของผมไม่ต้องทำเลยนะไม่เคยทำกับหุ่นจำลองทำแต่กับคนจริงๆกับจินตนาการนี่แหละมันก็เก่งขึ้นมาได้นะครับอืมวัยรุ่นอายุน้อยเป็นเบาหวานทั้งที่สมัยก่อนเป็นในคนอายุมากแล้วก็มันเป็นกับคนที่กินเยอะเกินนะครับกินจนอ้วนอายุน้อย100ล้านนี่ก็อายุน้อยเบาหวาน100ล้านเหมือนกันนะครับคือกินเข้าไปเยอะจนกระทั่งเป็นแบบนั้นได้ก็ต้องระวังบางคนมีเงินเยอะแต่ว่าไม่มีโอกาสได้ใช้เงินหรือใช้เงินไปกับการต้องดูแลสุขภาพตัวเองนี่ก็ลำบากนะครับอืม อเมริกามีการใช้ ECMO โอ้โฮเยอะแยะไปอะครับโรงพยาบาลผมก็มีมีเวลาว่างมาพัฒนาช่องก็คงจะไม่ขนาดนั้นผมมองว่าถ้าผมมีเวลาว่างผมก็ไม่ได้พัฒนาอะไรไปมากกว่านี้เท่าไรนะคืออาจจะเอาเวลาไปเที่ยวมากกว่าไปเที่ยวไปเดินเล่นไปคิดอะไรสักอย่างอย่างเงี้ยนะครับเราต้องคิดสบายๆแล้วที่สำคัญคือผมจะไม่ทำตามคำแนะนำของใครที่แบบแล้วจริงๆผมไม่ชอบด้วยนะทำไมไม่ทำอย่างงั้นทำไมไม่ทำอย่างงี้ทำไมไม่กลับมาเมืองไทยทำไมไม่มาเป็นหมอที่เมืองไทยทำไมไม่ทำโน่นคือแบบเดี๋ยวนี่ข้าพเจ้าไม่ต้องทำตามใครพูดใครพูดมาเราก็พูดฟังไปฟังเฉยๆนะครับแต่ทำตามหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งนะครับส่วนใหญ่จะไม่ค่อยชอบฟังคนอื่นเขาเท่าไรนะครับเพราะว่าผมมีความคิดอย่างหนึ่งคือคนอื่นไม่ใช่ผมมันเอามาตัดสินใจแทนผมไม่ได้ ดังนั้นถ้าเราฟังคนอื่นแล้วเราเห็นด้วยกับความคิดเขาเราก็ก็เอาไปคิดต่อได้แต่ถ้าเกิดเราฟังแล้วเราไม่ชอบเนี่ยเราก็อืมอันนี้ฟังไม่ได้มันไม่ค่อยเข้ากับสิ่งที่เราคิดถึงแม้ว่ามันจะฟังแล้วดูดีในความเห็นของเขาก็ตามนะแต่มันไม่ใช่ความเห็นผมนี่นะถูกไหมครับเคยมีคนลาออกจากราชการแล้วเห็นก็กลับมาทำงานที่เดิมได้ก็อาจจะทำงานที่เดิมก็ได้อันนี้ไม่ได้มีการปิดกั้นนะอืม ผมยังไม่ได้ตัดสินใจอะไรขนาดนั้นแต่แน่นอนคืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงว่าเฮ้ยเราจะทำงานที่เดิมทำงานที่ใหม่ก็ได้แต่ว่าขออยู่เฉยๆก่อนแป๊บหนึ่งนะครับกลืนน้ำลายแล้วมีอะไรติดอยู่ที่คออันนี้ตอบไม่ได้นะต้องไปตรวจดูนะครับถึงจะบอกว่ามันคืออะไรได้ LDL สูงมากแต่เป็นคนผอมหมอให้เพิ่มน้ำหนักควรทานอะไรควรทานยาลด LDL ได้แล้วครับถ้าเป็นคนผอมขนาดนั้นแล้ว LDL สูงเนี่ยมันมักจะเป็นจากพันธุกรรมนะครับถ้าเป็นจากพันธุกรรมเนี่ยคุณทำยังไงมันก็ไม่ค่อยลดเท่าไรนะครับ เพิ่มน้ำหนักนี้ผมเคยบอกไปแล้วในคลิปเรื่องของการเพิ่มน้ำหนักว่าทำยังไงได้บ้างนะครับอืม Rosie เหรอก็ให้มันเดินไปก็ได้นะครับไม่ต้องทำอะไรมากนะครับไม่ควรทานเสริมซิงก์ติดต่อกันเท่าไรไม่มีการกำหนดไว้ครับซิงก์คุณจะทานเสริมหรือไม่ทานเสริมมันไม่มีปัญหาอะไรคุณจะทานเสริมก็ได้ไม่ทานเสริมก็ได้ทานนานแค่ไหนมันก็ไม่มีใครพูดไว้เหมือนกันนะครับชอบเดินทางท่องเที่ยวไปยาวๆไกลๆหรือเปล่าอ่าก็ไม่ค่อยนะแต่ผมชอบที่มัน เงียบสงบแล้วก็สามารถมีความคิดอะไรกับตัวเองได้บ้างนะครับอยู่กับตัวเองได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ชอบก็คือในเมืองที่วุ่นวายคือชอบความแตกต่างกันขนาดนี้เลยถ้าไปอยู่ในที่สงบๆนานๆผมก็ไม่ชอบเหมือนกันชีวิตมันเอื่อยเฉอยน่าเบื่อเกินไปแต่ถ้าอยู่ในเมืองตลอดเวลามันก็วุ่นวายตลอดเวลาก็ไม่ชอบเหมือนกันนะครับอืม68ปีเป็นไตวายคุมอาการค่าไตเคยสูง EGFR 54ลดลงมาเรื่อยๆตอนนี้เหลือ26-30ไม่รู้ว่าจะลอง Second Opinion ดีหรือเปล่า
ก็ลองก็ลองถามดูนะครับแต่ผมเคยสอนไว้ในคลิปเรื่องของไตวายเรื้อรังแล้วว่ามันจะต้องทำยังไงเพื่อให้ค่าไตเนี่ยมันลดลงได้ช้าที่สุดนะเคยบอกไว้แล้วอย่างแน่ๆคือออกกำลังกายเนี่ยต้องทำแน่นอนถ้าใครยังไม่ออกอันนี้ผมจะถือว่าคุณยังไม่ได้แก้ไขสิ่งที่แก้ไขได้นะครับออกกำลังกายแอโรบิกพวกเนี้ยคาร์ดิโอถ้าไม่เคยทำต้องทำก่อนเลยอันดับแรกอันดับที่2คือเรื่องของการคุมอาหารเมื่อตะกี้บอกว่า คุมอาหารการกินแล้วการคุมอาหารการกินหมายความว่าคุณยายคุณหรือว่าคุณต้องเป็นคนทำอาหารให้ยายแล้วจะต้องไม่มีการปรุงเข้าใจนะไม่มีการปรุงซอสต่างๆใส่นั่นใส่นี่เพื่อให้อร่อยเนี่ยต้องไม่มีก่อนถ้ามีมันยังไม่ถือว่าเป็นการคุมนะครับเน้นไปเรื่องของพวกผักผลไม้นี่แน่นอนอยู่แล้วว่าจำเป็นจะต้องเน้นถ้าเกิดคุณยังไม่ทำตรงนี้นะจะบอกเลยว่าแปลว่ายังไม่ได้คุมอาหารจริงๆจังๆปริมาณน้ำที่ต้องดื่มในแต่ละวัน2-3ลิตรเคยนับไหมอย่าบอกนะแค่ว่ากินน้ำเยอะเพราะว่าการบอกว่ากินน้ำเยอะมันไม่ได้รู้ว่ากินเข้าไปเท่าไรมันต้องมีการวัดปริมาณว่าคุณกินเข้าไปเท่าไรนะครับอาก่อนเลยนะครับนี่ต้องทำแน่ๆอยู่แล้วนะครับที่เหลือเนี่ยคือการใช้ชีวิตที่ดีพักผ่อนเพียงพอนอนหลับมันเพียงพอไม่มีปัญหาอะไรนะและโรคประจำตัวอื่นๆต้องคุมให้ได้โดยเฉพาะความดันโลหิตสูงถ้าคุณมีความดันโลหิตสูงไม่ต้องเถียงอะไรกับหมอนะครับ คุมมันให้ได้100%เต็มถ้าคุมไม่ได้แล้วล่ะก็ไม่มีทางที่ไตของคุณมันจะดีขึ้นบางคนจะมีข้อโต้แย้งแบบไม่อยากกินยาได้ไหมยามันเยอะแล้วอะแต่ความดันก็ยัง140 150อยู่เลยคือถ้าเป็นโรคไตผมจะเอาให้มันลงมาเหลือ110 70ด้วยซ้ำไปนะครับถ้ามันไม่ขนาดนั้นผมจะบอกว่ามันยังมีวิธีที่ทำให้มันดีขึ้นกว่านั้นอีกแต่ว่าก็ในเมื่อคุณไม่เอาเราก็ไม่รู้จะช่วยไงนะครับเบาหวานอันนี้ตัวสำคัญ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณคุมเบาหวานได้ไม่100%เปอร์เซ็นต์เนี่ยไตคุณก็จะเสื่อมไปเรื่อยๆนะครับด้วยการอักเสบที่มันเกิดจากน้ำตาลที่มันเยอะดังนั้นต้องคุมให้ได้แน่นอนมันจะมียาอยู่2-3กลุ่มซึ่งเรามักจะเลือกในกรณีคนที่มีความดันและเบาหวานร่วมกับโรคไตตัวแรกนะครับก็จะเป็นกลุ่ม ACE inhibitor หรือ ARB ในการลดความดันเพราะว่ามันจะช่วยทำให้การเสื่อมของไตเนี่ยมันชะลอลงเรื่องของเบาหวานจะมีตัวหนึ่งชื่อ SGLT2 inhibitor ต้องไปถามหมอเอาเองผมจะไม่ลงรายละเอียดว่ามันคืออะไรและทำงานยังไงนะครับแต่ตัวเนี้ยมันสามารถชะลอการเสื่อมของไตได้ในขณะที่สามารถลดเรื่องของน้ำตาลในร่างกายได้เช่นกัน2ตัวนี้คือเป็นตัวหลักๆในการที่เราจะใช้ในคนที่มีโรคพวกนี้ร่วมไปกับยาตัวอื่นในกรณีที่ควบคุมอาการไม่ได้นะครับฉะนั้นสิ่งเหล่าเนี้ยเป็นสิ่งที่คุณต้องไปคุยกับคุณหมอดูนะครับว่าเขาจะว่าไงบ้างนะครับขอบคุณคุณโทนี่ยังนะครับที่สนับสนุนมานะครับ แล้วก็คุณอิสระด้วยนะครับที่สนับสนุนมานะจริงๆคนที่สนับสนุนมานี่ถามคำถามผมมาได้นะเพราะว่ามันจะเด่นกว่าคนอื่นเลยคุณจะเห็นชัดเห็นชัดแล้วก็จะอ่านอันนั้นก่อนอะเพราะว่าวันนี้เราตอบเรื่อยๆทั่วไปนะครับหมดสติระหว่างออกกำลังกายถ้าไม่นับโรคประจำตัวเกิดจากอะไรได้บ้างเกิดจากหัวใจเต้นผิดปกติได้เกิดจากคนที่มีภาวะอันหนึ่งเรียกว่า HOCM แล้วก็มันทำให้ทางเดินเลือดของหัวใจเนี่ยอุดกั้นได้นะครับ เกิดจากการที่มีเส้นเลือดหัวใจตีบตันตอนนั้นก็ได้นะครับอันเนี้ยเป็นหลักๆที่มักจะเกิดขึ้นนะตอนที่เล่นกีฬานะส่วนบางคนก็เป็นเพราะว่ามันมีเส้นเลือดในสมองสักอย่างมันแตกไปแป๊กหนึ่งหมดสติไปเลยก็มีได้นะครับตอนนี้ผมใช้กระเป๋าแบรนด์อะไรกระเป๋าอะไรกระเป๋าตังค์หรือกระเป๋าเป้หรือกระเป๋าอะไรครับลองถามมาดูคุณเจมส์คุณเจมส์ใช้กระเป๋าแบรนด์อะไรอยู่อะครับอย่าบอกนะใช้ James Bond เออผมก็อยากมีเหมือนกันกระเป๋า James Bond มันดูเท่ดีนะครับเริ่มออกกำลังกายลดขนมลงดีแล้วครับไม่ชอบกันแต่ต้องทำงานอยู่ด้วยกันทำยังไงดีทำหน้าที่ของตัวเองไปครับแล้วมีปฏิสัมพันธ์กับเขาเท่าที่จำเป็นแล้วกันนะครับวันนี้ดูเหนื่อยๆหรือเปล่าก็ไม่เหนื่อยเนี่ยผมหายใจปกติดีแขกรับเชิญมาไลฟ์ไปกับผมหรือเปล่าอาจจะมีนะครับอาจจะมีแต่ต้องดูก่อนงานที่โรงพยาบาลเวรยุ่งมากขนาดโรงพยาบาลคงจะลำบากก็
ไม่น่าจะลำบากนะ มันก็เป็นแค่ให้คนอื่นเขาทำเพิ่มเติมกันเอาเองนะ ตอนนี้ผมก็บอกเขาไปแล้วว่าให้หาคนมาทำแทนช่วงเวลาที่ผมไม่อยู่ด้วยนะ อืม ฟังคลิปไตของผมอยู่เสมอดีแล้วครับฟังแล้วก็ลองไปคิดตามก่อนนะยังไม่ต้องเชื่อผมนะคือผมบอกไว้ก่อนว่าคุณอย่าเพิ่งเชื่อผมเอาไปคิดดูให้ดีก่อนแล้วก็ศึกษาเพิ่มเติมว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆไหมถ้าเป็นอย่างนั้นคุณค่อยเชื่อแล้วไปลองทำนะครับถ้าทำแล้วมันโอเคดีความเชื่อนั้นใช้ได้ต่อไปถ้ามีคนในครอบครัวหรือมีคนรู้จักที่เป็นอะไรเนี่ยคุณอธิบายให้เขาฟังด้วยนะครับ เพราะว่าผมเข้าใจว่ามันไม่มีคนที่มาฟังผมทุกวันหรอก บางคนก็เบื่อขี้หน้าเอ๊ะมาฟังทำไมคนคนนี้มันพูดมากเหลือเกินนะเราก็ขยายความรู้ที่เรามีจากผมเนี่ยไปให้เขาแล้วกันนะครับช่วงนี้ผมนอนน้อยเอ่อผมเพิ่งจะลงเวรมาก็ต้องนอนน้อยเป็นธรรมดาไม่ได้แปลกอะไรนะครับเคยไป Yellowstone หรือเปล่าเคยครับแต่นานมาแล้วนะครับนอนเต็มที่ยังอ่อนเพลียไปตรวจการนอนหลับเลยครับบางคนมีการหยุดหายใจในขณะหลับนะครับ Jimmy O Yang หรือเปล่าไม่น่าจะเคยหรืออาจจะเคยก็ได้ผมจำชื่อเขาไม่ได้นะครับไปไหนยังไม่รู้เหมือนกันนะครับน่าจะไปเที่ยวก่อนเที่ยวอันดับแรกเลยแล้วค่อยว่ากันว่าจะเอายังไงนะครับพา Rosie มาตอนนี้ยังไม่มานะครับตอนตัดสินใจไปเรียนต่อที่อเมริกาใช้ทุนก่อนแล้วทำงานไปด้วยอ่านหนังสือไปด้วยตอนนี้จะว่างๆระหว่างตัดสินใจว่าทำอะไรสถานการณ์แบบไหนควรทำแบบแรกแบบไหนควรทำแบบหลังอ่า มันก็ไม่ได้ว่างเสียทีเดียวนะ คือผมก็คงทำยูทูบอยู่นี่แหละ แล้วก็ยูทูบมันก็ทำให้เราทำตรงไหนก็ได้ในโลกใบนี้นะครับ แล้วมันก็ทำให้เอาความรู้ของตัวเองออกมาใช้ได้เรื่อยๆนะครับ ซึ่งก็ตรงนี้คงทำไม่ได้หายไปไหนอยู่แล้วนะครับแต่เรื่องอื่นอาจจะมีเวลาที่เราทำอย่างอื่นมากเพิ่มเติมได้นะครับอืม มีไข้38ตอนเย็นติดมา3วันแล้วตอนเช้าปกติตรวจโควิดไข้หวัดใหญ่ไม่ขึ้นอ่อนเพลียมากควรไปพบหมอเลยไหมครับควรนะครับถ้าเราไม่รู้ว่าเป็นอะไรเนี่ยควรจะไปตรวจก่อนให้แน่ใจว่ามันไม่มีอะไรที่อันตรายนะครับนิวยอร์กเนี่ยไม่ค่อยชอบนะครับคือเวลาที่ผมว่างเนี่ยผมไม่ค่อยชอบเสียตังค์อะไรเท่าไรถ้าไม่จำเป็นนะ เออผมจะไม่ค่อยชอบเสียตังค์ถ้าไม่จำเป็นนะครับจะถ้าจะไปอะผมอยากจะไปตรงบริเวณที่มันแบบธรรมชาติมากๆโล่งๆสบายๆชีวิตแบบชิลๆอะไรเงี้ยคันทรีอะไรอย่างงั้นน่ะชอบไปอยู่เป็นนั่งปิ้งสเต็กกินอย่างเงี้ยอยากไปพวกนั้นนะครับ เจ็บหัวใจแบบไหนที่เกี่ยวข้องกับหัวใจเพราะเจ็บแป๊บๆเจ็บแป๊บๆนี่ไม่ใช่หัวใจแน่นอนนะครับถ้าเจ็บแบบหัวใจโรคหัวใจจริงๆอะมักจะเหมือนมีอะไรหนักๆมาทับเช่นคุณนอนแล้วเหมือนมีช้างเหยียบอยู่ตรงเนี้ยอย่างนั้นน่ะใช่เลยแน่นๆหนักๆแล้วมันร้าวไปที่คอไปที่แขนข้างซ้ายหรือไปที่หลังอย่างเงี้ยต้องรีบไปหาหมอนะครับโดยเฉพาะถ้ามีเหงื่อออกเยอะๆในขณะที่เป็นอยู่นะครับแต่มันแป๊บๆจี๊ดๆหายใจแล้วเจ็บอย่างงี้มักจะเป็นกล้ามเนื้อแล้วไม่เกี่ยวอะไรกันนะครับ ชอบเรื่องเกี่ยวกับปรัชญาบ้างหรือเปล่าหรือศิลปะชอบบ้างไม่ชอบบ้างครับคือผมไม่ได้เป็นคนที่ศึกษาทางด้านปรัชญาอะไรเยอะขนาดนั้นนะครับมันจะขี้เกียจนะครับศิลปะก็ชอบดูครับมันสวยดีนะครับถ่ายรูปมุมต่างๆของห้องนี้เก็บไว้ก็ขี้เกียจถ่ายแล้วครับตอนนี้ถ่ายเพียงพอแล้วนะครับเสียตังค์อะไรมากที่สุดน่าจะของกินนี่แหละครับดื่มชาดำสรรพคุณมันดีจริงๆอย่างที่เขาโฆษณาหรือเปล่าโอ้ไม่ขนาดนั้นหรอกครับมันแค่อร่อยเท่านั้นเองนะครับ ดูบอลยูโรไม่ได้ดูเลยครับดังนั้นไม่ได้เชียร์ใครนะครับแต่ถ้าดูก็จะเชียร์ทีมที่จะชนะเสมอนะครับอืมห้องสมุดผมใหญ่มากห้องสมุดนี้ไม่ได้ปิดหรอกครับมันก็เปิดไว้ตลอดเวลาคุณก็สามารถมาหาข้อมูลความรู้ต่างๆได้ไปอยู่กับ Amish ไม่ไปอยู่กับ Amish แน่นอนครับไม่รู้จะไปอยู่เมืองนั้นทำไมนะครับผมไม่ได้ชอบ Amish พวกนั้นนะครับผมมี Goyard ไหมมีครับเป็นกระเป๋าตังค์
แต่ว่าแบบอื่นเนี่ยคือมันอาจจะไม่ค่อยเข้ากับผมเลยไม่รู้จะเอาไว้ทำไมนะบางคนชอบถือแบบ Clutch หรือว่าเป็นกระเป๋าสะพายเป็นโทสต์เป็นอะไรเงี้ยคือมันไม่น่าจะเข้ากับผมนะผมชอบแบกเป้มากกว่านะครับชอบแบกเป้ถ้าเป็นเป้เดี๋ยวค่อยว่ากันนะแต่ว่าพอมันเป็นเป้ของพวกแบรนด์เนมมันเก็บของได้น้อยอะไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันนะหลายๆครั้งแต่ก็มันอาจจะมีที่เก็บได้เยอะแต่ผมไม่รู้ก็ได้นะตอนนี้ที่ผมใช้อยู่เนี่ย คืออันเนี้ยของ Kenneth Cole มันเก็บได้เยอะแบบเยอะมากเลยอย่างถ้าผมไปเที่ยวต่างเมืองแบบ2-3วันก็เอาไอ้นี้ไปใบเดียวเลยนะครับอยู่ได้เลยเก็บได้ทุกอย่างรองเท้าก็เก็บได้เก็บรองเท้าในนั้นได้นะได้หมดทุกอย่างเลยจริงๆเป้ที่หนักมากก็มันไม่น่าหนักเท่าไรนะนี่ก็มันตอนนี้น่าจะเหลือแค่5-6โลเท่านั้นเองไม่ได้หนักอะไรขนาดนั้นนะ ซามกับเหล้าเบียร์อะไรส่งผลกับร่างกายมากกว่ากันไม่ทราบเหมือนกันครับมันไม่เคยมีใครเอามาเปรียบเทียบกันครับดังนั้นไม่สามารถบอกได้ขึ้นอยู่กับคุณจะเข้าข้างอะไรอะถ้าคุณจะเข้าข้างซามคุณก็บอกว่าเหล้าเบียร์อันตรายกว่าถ้าคุณจะบอกว่าซามมันอันตรายกว่าคุณก็บอกว่าเหล้าเบียร์ปลอดภัยกว่าก็แล้วแต่ว่าคุณจะมองในแง่ไหนมันสำหรับผมมองว่าไม่ดีทั้งคู่ถ้าเกิดคุณจะกินก็ต้องรับข้อเสียพวกนี้ไปแล้วกันนะครับอะโวคาโดออยล์ลด LDL ในเส้นเลือดตีบจริงหรือเปล่าไม่น่าจริงนะครับถ้าลดได้ก็ลดได้นิดเดียวเท่านั้นเอง เหยียบกะลามะพร้าวดีหรือเปล่าครับก็ถ้าเกิดมันเป็นกะลามะพร้าวที่มันมีเจ้าของนะคุณไปเหยียบเขาเนี่ยผมว่ามันไม่ดีนะคุณอาจจะโดนยิงหัวตายก็ได้นะครับถูกไหมคนใต้เนี่ยเขาดุนะถ้าเกิดว่าคุณไปเหยียบกะลามะพร้าวเขาเนี่ยเขาอาจจะยิงคุณทิ้งเลยก็ได้นะเพราะว่าก่อนที่คุณจะไปเหยียบกะลามะพร้าวเนี่ยคุณดูเสียหน่อยว่ามันเป็นของใครนะครับถ้ามันเป็นมะพร้าวของคุณคุณเหยียบไปเลยตามสบายนะเหยียบแล้วมันสนุกดีก็เอาตามสนุกเลยนะครับแต่ถ้าเป็นกะลามะพร้าวของคนอื่น ก็ระวังตัวไว้แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมบอกว่าเฮ้ยเหยียบแล้วมันดีมันสบายเท้าดีแล้วคุณไปเหยียบแรงแล้วคราวนี้โดนยิงโดนโดนต่อยเอาอะไรเงี้ยอาจจะแล้วก็มาอ้างชื่อผมก็ไม่ได้นะเขาคงไม่เลิกทำร้ายคุณนะครับระวังให้ดีทำประกันที่ไทยหรืออเมริกาไว้ทำที่อเมริกาครับได้ยินคนรอบข้างมองโลกแล้วพูดเชิงลบบ่อยๆเสียสุขภาพหรือเปล่าเราต้องฝึกวิชาหูทวนลมขั้นเทพนะครับแล้วเราก็ไม่ต้องไปสนใจว่าเขาจะพูดเรื่องแง่ลบอะไรเพราะว่าข้าพเจ้าไม่ให้สิ่งที่เขาพูดมามีผลต่อเรานะครับ ผู้ป่วยไตทานเครื่องปรุงเช่นเกลือไม่เกิน2,000มิลลิกรัมต่อวันหรือเครื่องปรุงประมาณนี้ไม่ควรใส่เครื่องปรุงในการทำอาหารถ้าเป็นผมไม่ใส่อะไรเลยเพราะว่าในอาหารมันมีโซเดียมอยู่ในนั้นอยู่แล้วโดยไม่ต้องปรุงนะครับในเนื้อมันก็มีโซเดียมถูกไหมในในเนื้อในผักในอะไรพวกเนี้ยมันมีโซเดียมของมันอยู่แล้วด้วยตัวมันเองคุณไปใส่เข้าไปมันเกินแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่า2,000มิลลิกรัมนี่มันช้อนชาเล็กๆเท่านั้นเองนะเออ แค่นั้นเลยนะครับแล้วถ้าคุณเติมเข้าไปช้อนชาหนึ่งแล้วบวกของที่มันมีอยู่ในอาหารอยู่แล้วอะก็เกินแล้วสิถูกเปล่าง่ายๆเลยหายใจแล้วเจ็บหัวใจแปลกๆไม่ใช่โรคหัวใจอะครับถ้าเจ็บแปลกๆเนี่ยไม่ใช่แล้วก็ไม่ใช่เกี่ยวกับการหายใจด้วยครับน่าจะเป็นเหตุผลอย่างอื่นมากกว่าฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่เดือนตุลาปีที่แล้วต้องรอครบปีค่อยฉีดประมาณนั้นแหละครับมาเที่ยวแถวฟีนิกซ์หรือเปล่าน่าจะไม่นะครับไม่รู้จะไปทำอะไรแถวฟีนิกซ์ แล้วจริงๆสมัยก่อนผมเคยจะสมัครไปทำงานที่ Phoenix นะแต่ว่าไม่ไปเพราะว่าตรง Phoenix Arizona เนี่ยมันมีเชื้อราอยู่ตัวหนึ่งชื่อว่า Coccidioidomycosis อืมไม่รู้จักใช่ไหมแต่ว่ามันอยู่ในทะเลทรายอยู่ในทรายแล้วก็ทุกๆปีเนี่ยมันจะมีคนที่ป่วยด้วยไอ้เนี่ยเรื่อยๆเลยนะครับแล้วผมก็ไม่อยากจะป่วยเพราะเชื้อราพวกนี้นะครับก็เลยไม่ไปอยู่แถวนั้นและอย่างมันร้อนด้วยนะครับน่าจะร้อนมากเราก็ไม่ค่อยอยากจะไปอยู่ที่มันร้อนมากกว่านี้อยู่แล้วนะครับ ใบประกอบโรคศิลป์หมอต้องมีศิลป์ในการรักษาใช่ไหมครับก็ประมาณนั้นครับอืมโกยาร์ดราคาขึ้นมากมายที่เมืองที่ผมอยู่มันก็ไม่มีโกยาร์ดขายนะมันต้องไปที่เอ่อฟลอริดาถึงจะมี
นะครับแต่ไม่ได้จำเป็นจะต้องไปเท่าไรแล้วผมก็ไม่รู้จะซื้ออะไรของมันแล้วอะซื้ออะไรมาก็มีกระเป๋าใบหนึ่งแล้วใช่ไหมไอ้กระเป๋าอย่างอื่นเราก็ไม่ได้ใช้ใช่ไหมกระเป๋าที่คนอื่นเขาถือๆกันสะพายกันเราก็แบบคือผมไม่ชอบกระเป๋าสะพายที่มันสะพายอยู่ข้างเดียวอาแบบ Messenger bag อะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ค่อยเข้ากับผมแล้วอีกอย่างหนึ่งคือต่อให้เอามานะมันใส่ของได้น้อยอะแล้วพอใส่เข้าไปเยอะกว่านั้นมันกระเป๋าป่อง แล้วมันก็หนักอยู่ข้างเดียวมันก็แบบไม่ค่อยดีอยู่ผมก็เลยชอบเป้มากกว่ามันหนักเท่ากัน2ข้างของก็ใส่ได้เยอะกว่าก็เลยใช้เป้ตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมานะครับเราก็ชอบแบบนั้นมากกว่าเป็นอาจารย์แพทย์ที่ Harvard มา6ปีแล้วครับอืมน้ำหนัก80ต้องออกกำลังกายลดความอ้วนกี่เดือนที่ผิวหนังจะไม่เหี่ยวไม่ย่นมันไม่เกี่ยวอะไรกับผิวหนังเหี่ยวย่นไม่เหี่ยวย่นครับคือถ้ามันจะเหี่ยวย่นมันก็เหี่ยวย่นอยู่แล้วด้วยตัวมันเองต่อให้คุณลดน้ำหนักช้ามันก็จะเหี่ยวย่นได้แต่ถ้าเกิดคนไหนที่มันไม่เหี่ยวย่นอยู่แล้วมันก็ไม่เหี่ยวนะครับ อเมริกาเสี่ยงอาหาร Trans Fat สูงยังไงเลี่ยงยังไงอืก็อย่าไปกินมันแค่นั้นเองนะครับอืมมันรู้อยู่แล้วว่าตรงอาหารประเภทไหนที่มันมีปัญหาเราก็อย่าไปกินนะครับเคยไปเที่ยวรัฐ Wisconsin หรือเปล่าเคยครับเป็นหมอมีสิทธิ์เป็นซึมเศร้าหรือเปล่าเป็นสิครับแหมหมอเนี่ยก็เป็นคนนะครับคนเนี่ยก็แปลว่าเป็นโรคอะไรก็ได้ทั้งหมดเลยที่มันมีอยู่ในสารบบนะครับหมอจะเป็นโรคไตก็ได้เป็นโรคหัวใจเป็นมะเร็งเป็นอะไรได้หมดทุกอย่างเลยนะครับหมอก็เป็นคนธรรมดานะครับ ทานโปรตีนแล้วตอนเช้าอายุ67มียูทูบบอกว่าไม่ดีเลยสับสนดีหรือไม่ดีกินได้ครับมันไม่ได้มีอะไรที่ไม่ดีนะแค่คุณกินให้มันพอเหมาะพอเจาะเท่านั้นเองถ้ากินเยอะเกินไปก็ไม่มีอะไรดีกินน้อยก็ไม่ดีนะครับแบดมินตันอายุ17หมดสติในสนามแข่งมีคนบอกว่า BWF คืออะไรไม่รู้นะครับไม่อนุญาตให้แพทย์ช่วยเหลือก่อน umpire อนุญาตด้วย อันนี้ผมว่าผมไม่เชื่อคนพวกนั้นนะเวลาที่เราเห็นคนคนหนึ่งเขาแย่อยู่เนี่ยเราต้องเข้าไปช่วยเหลือเขาได้แล้วก็ไม่ต้องสนใจด้วยว่าใครจะห้ามไม่ห้ามนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่ช่วยแล้วเขาเสียอันเนี้ยมีปัญหาใหญ่แน่นอนหลังจากนั้นจะมี drama อะไรมหาศาลแต่ถ้าเราไปช่วยโดยการขัดคำสั่งใครสักคนหนึ่งแล้วเขาเสียหรือเขารอดก็แล้วแต่เนี่ยนะครับเราเป็นฮีโรนะส่วนไอ้คนที่มาห้ามเนี่ยเดี๋ยวมันนั่นแหละจะโดน drama เสียแทนนะครับ แล้วก็มักจะมีคำพูดเปรียบเปรยมาเนี่ยรอให้เป็นญาติคุณเสียก่อนไปตีแบดแล้วตายนะต่อไปถ้าญาติคุณไปตีแบดแล้วก็หมดสติไปคุณก็ห้ามนะไม่ต้องให้หมอเข้าไปตรวจเนี่ยก็จะมีคนพูดอย่างงี้ถูกไหมครับดังนั้นสำหรับผมก็แบบเออถ้าเราเจอคนหมดสติหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ควรเข้าไปช่วยก่อนนะครับนอนก่อนไม่สบายเดี๋ยวผมก็จะไปแล้วเหมือนกันในอีกแป๊บหนึ่งนะครับยาสูตรแต่ละแบบต่างกันยังไงรู้จักแต่ Spiriva ต่างกันที่ส่วนประกอบของมันครับ เคยใช้ H24 ของ Hermes เปล่าเคยใช้ครับมีอยู่ที่บ้านด้วยนะครับกลิ่นมันติดทนนานค่อนข้างเฟรชเหมือนกับคนเพิ่งอาบน้ำมาใหม่ๆผมว่าก็ดีเหมือนกันนะครับอาหารที่ผมชอบมากของอเมริกาคืออาหารที่อร่อยของอเมริกาครับอะไรก็ได้ที่อร่อยชอบหมดเลยถ้าไม่อร่อยเนี่ยผมไม่ชอบนะฉายาที่นักเรียนหรือเรียกกันหรือเอาไปเมาท์กันไม่น่ามีนะครับยาไทยกับยานอกต่างกันไหมครับอืมไม่น่าต่างกันนะแต่ว่าการควบคุมการผลิตมันก็อาจจะแตกต่างกันทำให้ตัวยาแล้วก็ความบริสุทธิ์มันต่างกันก็ได้นะครับ ถ้าเป็น PCOS ไปหาหมอหมอจะไล่ให้ไปออกกำลังกายงั้นไปหาหมอยังจำเป็นหรือเปล่าจำเป็นครับเพราะว่าออกกำลังกายเนี่ยไม่ว่าคุณจะเป็นโรคอะไรคุณต้องทำอยู่แล้วอะไม่ต้องไล่คุณก็ต้องออกกำลังกายนะครับคือผมอะจะบอกด้วยซ้ำไปว่าถ้าเกิดคุณอยากจะสุขภาพดีที่สุดการใช้ยาอย่างเดียวอะไม่ได้เป็นสิ่งที่ตอบโจทย์คุณคุณต้องออกกำลังกายด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยคุณยังไงก็ต้องออกกำลังกายแต่ถามว่าการออกกำลังกายอย่างเดียวแล้วช่วยได้ทุกโรคหรือเปล่าคำตอบคือไม่ใช่
มันทุเลาลงแต่มันไม่ทำให้คุณหายคุณเป็นมะเร็งคุณออกกำลังกายมะเร็งหายไหมไม่หายคุณต้องรักษาไปด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดคุณเป็นมะเร็งรักษาอย่างเดียวคุณไม่ออกกำลังกายก็ไม่ได้เหมือนกันดังนั้นคุณต้องทำไปคู่กันนี่แหละครับนะครับเป็นหูดที่มือฉีดวัคซีนเข็มที่3วัคซีนอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันมาได้ครึ่งเดือนแล้วเหมือนตุ่มคล้ายหูดขึ้นมาที่นิ้วมืออีกครั้งควรทำอย่างไรดีโอกาสหายมีหรือเปล่าอันนี้ต้องไปให้หมอผิวหนังเขาตัดออกนะครับอืมตรงนี้ต้องให้หมอผิวหนังเขาตัดออก หายซึมเศร้าแล้วแต่ไม่กล้าเลิกเซอร์ทาลีนจะกลับมาเป็นอีกก็ยังไม่ต้องเลิกก็ได้ครับของพวกนี้มันกินไปได้ตลอดนะไม่ได้มีอะไรที่น่ากลัวขนาดนั้นแต่ก็มีการตรวจสุขภาพประจำปีแล้วกันให้แน่ใจว่ามันไม่ได้มีอะไรที่เป็นภาวะแทรกซ้อนแล้วบางทีเรายังไม่ต้องเลิกก็ได้เราแค่ลดขนาดลงไปดูแล้วดูซิว่ามันเป็นยังไงนะครับ ถ้าญาติได้เคมีมา4 6-7ครั้งไม่ทราบว่าสูงสุดที่ได้รับร่างกายทนได้กี่ครั้งไม่ได้มีการบอกว่าร่างกายทนได้กี่ครั้งนะครับเราจะมีเป็นโพรโตคอลว่ายาตัวไหนต้องให้กี่ครั้งต่างหากล่ะครับแล้วถ้าให้ไปกลางๆแล้วมันทนไม่ได้ก็จะมีโพรโตคอลมาบอกอีกว่าเราสามารถที่จะลดขนาดยาลงมาได้หรือบางทีบางอย่างเราต้องหยุดในตอนนั้นนะครับดังนั้นตรงนี้ก็ต้องถามคุณหมอที่เขารักษาดูนะ น้ำหนัก41ตอนนี้เหลือ35กินอาหารได้น้อยตอนนี้จะทำยังไงดีให้ไปเลือกอาหารกลุ่มที่มันมีแคลอรีสูงเช่นกลุ่มสำเร็จรูปนะครับ Ensure Orgain Boost หรืออะไรพวกเนี้ยแล้วก็กินไปเลยวันละ3ขวดนะไม่ต้องรวดเดียว3ขวดนะให้จิบไปเรื่อยๆนะครับทั้งวันมันก็เป็นน้ำด้วยแล้วก็ปนกับสารอาหารด้วยอันนี้ก็จะสามารถคงน้ำหนักของเราไว้ได้นะครับคุณโฮชิเป็นเมมเบอร์มา27เดือนแล้วนะฮะเร็วมาก เพิ่งซื้อ H24 มาไม่ชอบ Top Note เท่าไรมันเขียวเกินไปแล้วชอบ Middle Note มากก็ถ้าไม่ชอบ Top Note เราก็พ่นเสร็จปุ๊บเราก็ไปเอาลมเป่าเลยครับให้ Top Note มันหายไปนะครับกินยาถ่ายพยาธิแล้วหน้าหายเป็นฝ้าไม่จริงครับไปได้ยินมาจากไหนเนี่ยอันนี้มั่วแล้วนะครับ COPD ลงท้ายแล้วต้องเป็นมะเร็งทุกคนไม่ใช่ครับค่าไต70กิน Whey Protein ได้ครับปกติทานมื้อเที่ยงหรือเปล่าแล้วแต่วันครับอย่างวันเนี้ยไม่ทาน วันนี้มื้อเช้าทานโปรตีนแล้วก็ชาเขียวกับนมแค่นี้เลยแล้วเดี๋ยวก็ไปทานมื้อเย็นอีกทีหนึ่งนะครับขอบคุณคุณจุฑารัตน์นะครับที่สนับสนุนมานะฮะอืมดีใจที่เป็นเมมเบอร์เช่นกันครับดีใจที่เป็นมีคนเข้ามาร่วมเมมเบอร์แล้วนะฮะกาแฟช่วยลดไขมันในเลือดได้จริงหรือเปล่าไม่ได้ช่วยอะไรครับมันจะช่วยเพิ่มการเผาผลาญเท่านั้นเองนะฮะแต่ว่าต้องเป็นกาแฟดำนะไม่ใช่เป็นกาแฟแล้วใส่อะไรเข้าไปในนั้นนะฮะคลิปเกี่ยวกับ Skin Routine มีอยู่ในช่องเมมเบอร์ครับ ในช่องเมมเบอร์ก็มีคลิปไอ้พวกอ่มี Skincare Routine ที่ผมทำไปแต่ผมยังไม่ได้อัปเดตนะครับแต่ว่าหลายอย่างก็เหมือนเดิมที่ผมเคยทำไปมีคลิปที่ผมตัดผมด้วยตัวเองด้วยนะเคยตัดให้ดูแล้วคือบางหลายคนก็ถามว่าเอ๊ะผมตัดผมยังไงนี่ผมตัดผมด้วยตัวเองมาเท่าไรอะน่า10กว่าปีแล้วอะ10ปีกว่า1520ปีแล้วมั้งน่าจะประมาณนั้น 15ปีประมาณ15-16ปีแถวๆนี้นะครับตัดผมด้วยตัวเองแล้วก็เอามาทำเป็นคลิปให้ดูเลยว่าผมตัดยังไงตัดให้ดูเลยนะครับมีคลิปเรื่องของการสอนการออกกำลังกายบางท่าซึ่งผมรู้สึกว่าเอาไว้ให้เมมเบอร์ดูดีกว่าเรายังไม่ได้เอาออกมาให้คนทั่วไปดูนะแต่ไม่แน่เดี๋ยวลองดูก่อนอะไรที่ผมลงคลิปไว้เมื่อหลายปีที่แล้วเนี่ยอาจจะเอามาเปลี่ยนเป็นให้คนทั่วไปเห็นได้นะครับแต่ว่าเนื่องจากเป็นเมมเบอร์ก็ได้ดูก่อนนะครับ กระท่อมกับกาแฟกินผสมกันแล้วขมมากเป็นอันตรายไหมกระท่อมมันมีปัญหาอยู่แล้วครับปกติผมก็ไม่ได้กินดังนั้นก็ถือเสมอว่าอะไรที่มันมีปัญหาก็อย่าไปกินมันแล้วกันนะครับล้มตัวลงนอนแล้วเวียนหัวมีอันตรายหรือเปล่ามีได้ถ้ามันเป็นเยอะๆนะครับส่วนใหญ่พวกนี้มันจะเป็นคนที่มีหินปูนในหูหลุดไปก็จะมีอาการอย่างนั้นได้ถ้ามันเป็นเยอะมากๆก็ต้องไปทำการกายภาพนะครับ สัมผัสกับคนติดเชื้อโควิดควรทำอย่างไรควรจะแยกตัวเองออกไปแล้วก็สังเกตอาการถ้ามีก็ดูแลตามอาการที่เป็นอย่างคลิปที่ผมเคยเล่าไปแล้วนะครับว่าต้องทำยังไงบ้างมีหมดทุกอย่างแล้วนะครับเรื่องของโควิดเนี่ย
ผมว่าผมมีข้อมูลครบมากพอสมควรแล้วก็มีทุกด้านของมันเลยดังนั้นเนี่ยคุณสงสัยอะไรคุณไปค้นหาได้มีทุกอย่างเลยมีทุกคำถามจริงๆมีเป็น100วิดีโอเลยด้วยนะครับกินทุเรียนทำให้อ้วนไวไหมครับอ้วนสิครับกรดไหลย้อนกระตุ้นการหอบหืดได้ไหมครับได้เลยครับชอบปวดขาปวดแขนปวดมากแรกๆปวดแค่ตอนเดินตอนหลังก็เป็นตอนกลางคืนด้วยถ้าอยู่ในที่เย็นปวดมาก ถ้าปวดขนาดนั้นควรจะไปตรวจดีกว่าเนาะแล้วตรวจให้เข้าใจว่าเป็นอะไรแล้วถามคุณหมอที่ตรวจให้ชัดเจนที่สำคัญคือต้องดูเรื่องของท่าทางของคุณด้วยบางคนเนี่ยมันเป็นที่ท่าทางถ้ามันเป็นอยู่นั่นไม่ยอมหายนะครับถ้าไปแก้ไขก็ต้องให้นักกายภาพบำบัดมาดูที่ท่าทางของเราว่าเราผิดพลาดตรงไหนที่เราต้องแก้ไขหรือเปล่านะครับ BWO เป็นสายพันธุ์แบตโลกนะครับเหตุการณ์เพิ่งเกิดเมื่อเช้าระหว่างการแข่งเลยที่โรงเรียนเซียนมินินชาวจีน แพทย์เข้ามา40นาทีไม่ทำ CPR แล้วใช้เวลาพักหามเปลอันนี้ผมว่าอาจจะมีรายละเอียดอื่นๆมั้งคงต้องถามเขานะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันกาแฟทุเรียนไม่เคยดื่มกาแฟทุเรียนครับไม่รู้เป็นยังไงแต่เหล้ากับทุเรียนน่ะไม่ควรกินด้วยกันนะครับอาการจากไตเสื่อมไตวายเกิดจากอะไรเกิดจาก uremic toxin ครับสาร Uremia เนี่ยมันบางคนจะมีอาการคันได้แล้วก็บางคนผิวแห้งเนี่ยผิวแห้งยิ่งคันใหญ่เลยนะครับ เหมือนฉันเลยตัดผมเองสระผมเองมา30ปีแล้วเพราะกลัวการติดเชื้อโรคผมไม่ได้กลัวการติดเชื้อโรคครับผมกลัวการเสียตังค์นะครับผมไม่ชอบไปตัดผมเพราะว่าเหตุผลหลายๆอย่าง1มันเสียตังค์อย่างที่2คือมันเลือกทรงเองไม่ได้อย่างที่3คือมันต้องเลือกเวลาแล้วมันต้องไปที่อื่นแต่ถ้าเราตัดผมเองเนี่ยจะตัดตอนไหนก็ได้กี่โมงก็ได้ไม่ต้องทำนัดเงินก็ให้ตัวเองผมก็เป็นทรงอะไรที่เราอยากได้ก็ได้หมดทุกอย่างไม่ดียังไงใช่ไหมก็ทำเองดีกว่านะครับ ขอบคุณคุณละเมียดนะครับที่สนับสนุนมานะครับที่ทำงานหนักแบบไม่ได้พักผ่อนเพียงพอมีวิธีการรักษาสุขภาพแบบไหนครับแบบที่ผมเคยทำไลฟ์ไปแล้วครับเมื่อ2-3วันที่แล้วนี่เองมีไลฟ์ว่าถ้าเราพักผ่อนน้อยเราจะมีวิธีในการดูแลตัวเองยังไงลองกลับไปฟังคลิปนั้นดูนะครับแล้วผมก็มีคลิปด้วยที่มันเป็นแบบนั้นนะครับแพ้แอลกอฮอล์หายไม่ได้ครับมันทำอะไรไม่ได้เลยยาแก้แพ้ก็ไม่ช่วยอะไรเหมือนกันนะส่วนใหญ่แอลกอฮอล์เนี่ยมันไม่ได้แพ้หรอกครับมันเป็นเพราะว่าเราขาดเอนไซม์นะครับตัวหนึ่งแล้วมันจะทำให้มีปัญหามากๆเลยนะคนเอเชียก็เป็นกันเยอะกินปุ๊บหน้าแดงปั๊บแล้วก็เลือดออกง่ายหายใจไม่ค่อยได้นะครับพวกนี้มันเป็นเพราะว่าพันธุกรรมมันไปแก้ไม่ได้นะอันนี้ขอบคุณคุณลูกช้างนะครับที่สนับสนุนมานะครับพรุ่งนี้ทำอะไรให้ Rosie ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวต้องไปลองดูว่าเราจะหาอะไรให้ Rosie เอ่อเลิกเฉื่อยชาเลิกเฉื่อยชานี่ต้องหา routine นะครับผมเคยทำคลิปเรื่องว่าทำยังไงให้เราไม่ขี้เกียจนะครับอืมตรงนั้นเคยคลิปไปแล้วต้องลองไปดูอายุ29ขับรถนานๆแล้วลุกมักปวดเข่าขวาด้านนอกเป็นมา2เดือนแล้วเข่าเสื่อมก่อนวัยหรือเปล่ามักจะไม่ใช่หรอกถ้าเกิดคุณนั่งนานๆแล้วมันมีอาการปวดเจ็บเนี่ยพวกนี้มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของกล้ามเนื้อเส้นเอ็นบริเวณนั้นนะครับเราต้องอย่าไปนั่งอยู่ท่าเดิมนานๆแล้วบางทีการบริหารกล้ามเนื้อตรงบริเวณนั้นก็ช่วยได้นะครับ เค้กเนื้อยังไม่ได้ทำเลยครับเดี๋ยวต้องไปทำเป็นเค้กเยอะๆก่อนต้องไปทำเนื้อเยอะๆเผื่อว่าให้ Rosie ไปหาของกินนะครับ
รอตรวจตับอีกครั้งหนึ่งดีแล้วครับฟังผลอัลตราซาวด์ไทรอยด์รักษาผื่นที่คันมากไม่อยากกลืนแร่อยากเป็น PTU ได้อันนี้ก็ต้องไปถามคุณหมอที่เขารักษาดูนะครับคือเราอยากอะไรอะมันไม่ได้แปลว่ามันจะทำไม่ได้นะแต่มันจะมีข้อเสียบางอย่างเท่านั้นเองนะครับบางอย่างมันก็มีข้อเสียที่ทำได้ทำไม่ได้นะครับถ้าไม่อยากกลืนแร่ก็คุณก็กินยาไปเรื่อยๆก็ได้แต่การกินยาไปเรื่อยๆก็ต้องระวังบางอย่างคือผลข้างเคียงของยาพวกนี้เวลากินนานบางคนมีปัญหาบางคนก็ไม่มีถ้าโชคดีหรือตัวโรคมันก็อาจจะไม่สงบก็ได้นะครับอืมเดี๋ยวลองดูอันนี้อะไรแม่เคยกินอาหารเสริมแคปซูลแบบไม่ดื่มน้ำตามแล้วติดคอเกือบเสียชีวิตนั่นสิเจอแบบนี้ช่วยยังไงให้กินน้ำเข้าไปครับ การรับมือกับความผิดหวังเคยทำครับลองไปค้นดูนะครับยา Mucosa ไม่รู้จักเหมือนกันครับคืออะไรไม่รู้ต้องบอกชื่อจริงมันมานะครับจริงๆถ้ายาพวกนี้คุณไปได้มาจากไหนเนี่ยก็ถามคุณหมอที่เขารักษาก็ได้เนาะว่าเอ๊ะยาให้กินไปทำไมนะครับทำอะไรได้มีปัญหาหรือเปล่านะครับอันนี้อะไร AST 39ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรยังไม่ต้องทำอะไรตรวจซ้ำครับ เพราะบางทีถ้าเราไม่ได้ตรวจซ้ำมันก็ไม่รู้ว่ามันจะสูงขึ้นหรือเท่าเดิมถ้ามันเท่าเดิมแล้วก็ไม่ต่างไปจากเดิมนี่ไม่เป็นไรนะครับบางทีมันก็เกิดขึ้นของมันเองก็ได้อายุ45จะเพิ่มกล้ามเนื้อหรือเปล่าได้ครับอายุ6-70ก็เพิ่มกล้ามเนื้อได้นะครับแต่มันยากหน่อยเท่านั้นเอง Ice Bath ทำกี่ครั้งต่ออาทิตย์ถ้าคุณทำได้คุณทำมันทุกวันเลยครับดีที่สุดผมเคยทำคลิปไปแล้วครับเรื่องนี้ต้องลองไปฟังดูนะครับ เต่าบอลองเซฟอาการยังไงก็มีแบบฉับพลันแล้วก็แบบเรื้อรังแต่ผมไม่รู้ว่าคุณพูดถึงกรณีแบบไหนดังนั้นผมจะพูดถึงกรณีฉับพลันเท่านั้นเองก็คือมีอาการปวดท้องตรงบริเวณลิ้นปี่รุนแรงมากร้าวไปหลังแล้วก็มีการคลื่นไส้อาเจียนเยอะแบบนี้เนี่ยการรักษาคือต้องไม่ให้กินอะไรเลยเข้าไปสักนิดเดียวแล้วก็ให้สารน้ำเข้าไปให้เพียงพอกับการให้ยาลดอาการปวดจนกระทั่งอาการเป็นปกติแล้วถึงค่อยๆให้เริ่มกินอาหารเข้าไปนะครับ แล้วก็ไปหาสาเหตุระหว่างนั้น เช่นเราไปดูว่ามันมีนิ่วหรือเปล่ามีไตรกลีเซอไรด์ที่มันสูงขึ้นไปหรือเปล่าหรือมีอะไรที่เป็นอย่างอื่นแล้วเราก็ไปแก้ไขตรงพวกนั้นดูนะครับ Live Birthday Rosie มีครับแต่จะไม่เล่นเปียโนนะครับเพราะช่วงนี้ยังไม่ค่อยมีความอยากจะเล่นดังนั้นเราจะเอา Rosie มานั่งเล่นเฉยๆก็พอนะครับอายุ40ค่าไตควรอยู่ที่เท่าไรควรเป็นปกตินะครับ eGFR สูงกว่า90%สูงกว่า90นะครับได้ดีก็120นั่นก็เจ๋งมากนะแต่ไม่รู้ว่าจะถึงหรือเปล่านะ กินของหวานแล้วเวียนหัวเกี่ยวกันหรือเปล่าบางคนก็เป็นนะครับแต่เป็นเพราะว่าอะไรไม่ทราบเหมือนกันนะครับยา Mycostar ชื่อ Rhabamypide อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันยาอะไรน่าจะเป็นยาของพวก IBS หรือเปล่าเอ่อเดี๋ยวลองค้นดูเพราะยาตัวนี้ผมก็ไม่เคยใช้เหมือนกันแต่ถ้ามันลงท้ายด้วย Pide น่าจะเป็นยากลุ่มของ IBS นี่แหละมีจริงหรือเปล่า Quinolonone อืมอ๋อ เป็นแค่ยาเคลือบกระเพาะเฉยๆไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษ
ถ้าอย่างงั้นคุณกินตอนท้องว่างครับยาพวกนี้ตอนไหนก็ได้ที่ท้องมันว่างก็กินตัวนี้เข้าไปครับ Rosie จะแต่งตัวคงไม่ได้แต่งตัวครับคงจะเป็นของเขาเองเพราะว่า Rosie เขาไม่ค่อยชอบมีเสื้ออยู่กับตัวเท่าไรนะมีแล้วมันก็จะแกะออกนะแทนที่เขาแบบเฮ้ย Rosie มันจะมีความสุขกับการแต่งตัวเหรอไม่มีความสุขนะครับมันคันมันกัดมันอะไรสักอย่างเนี่ยแหละนะครับตอนเล่นแบดเหงื่อออกมากจำเป็นต้องกินเนื้อแร่ทดแทนหรือเปล่าเล่นอาทิตย์ละ4ครั้งถ้าครั้งละ2ชั่วโมงถ้ากินได้ก็ดีครับมันก็ช่วยได้เหมือนกันแต่มดลูกแล้วไม่มีประจำเดือนเลยไม่รู้ว่าหมดประจำเดือนหรือยังตอนนี้49จำเป็นต้องตรวจฮอร์โมนเพื่อเช็กหรือเปล่าไม่มีอาการอะไรเลยไม่ได้มีความจำเป็นนะครับ ไม่ได้มีความจำเป็นอะไรเลยจริงๆเราไม่ต้องตรวจก็ได้นะครับตรงพวกนี้นะครับอเมริกาต้องเติมน้ำมันเองบางรัฐไม่ต้องเติมเองบางรัฐต้องเติมเองเราต้องดูด้วยบางอย่างที่เนี่ยเติมเองซึ่งก็ดีนะครับผมชอบเติมเองมันง่ายดีตอนแรกมาก็กังวลเหมือนกันเฮ้ยไม่เคยเติมน้ำมันเองมันจะเติมได้หรือเปล่าวะเนี่ยก็ไม่เห็นมีอะไรเลยนี่ก็เติมง่ายๆนะอายุ20แนะนำอาหารเสริมเกี่ยวกับอะไรดีผมว่าแนะนำอาหารธรรมดาเสียก่อนอะนะครับ อาหารเสริมจริงๆเนี่ยผมไม่ค่อยได้มีอะไรที่แนะนำเท่าไรหรอกแต่จะแนะนำว่าคนส่วนใหญ่มันจะขาดอะไรมากกว่าเช่นไม่ค่อยกินผักก็ขาดแมกนีเซียมได้ซึ่งก็สำคัญก็อาจจะต้องกินถ้าไม่ค่อยกินปลาก็ Fish Oil นะครับถ้าไม่รู้เรื่องอะไรก็กินวิตามินรวมที่มันมีทุกอย่างเลยก็อาจจะดีนะครับพวกนี้เสียมากกว่าโอเคเดี๋ยวผมไลฟ์ประมาณเท่านี้แล้วกันแล้วเดี๋ยวต้องไปตรวจตอนบ่ายต่อแล้วเดี๋ยวไว้เราเจอกันใหม่คราวหน้าแล้วกันนะครับเดี๋ยวลองดูว่าอาจจะมีคนอื่นมาไลฟ์ร่วมกับผมด้วยนะครับ วันนี้เท่านี้แล้วกันนะครับเราปล่อยแสงพวกนี้ไปให้ก่อนดีกว่าเผื่อว่าคนจะเอาทำอะไรสักอย่างนี่อย่าลืมนะครับบางทีเราต้องลองไปหัดฝึกสมองนะครับอย่างเนี้ยผมพูดไปแล้วก็ทำอะไรอย่างอื่นไปก็ได้นะครับมันทำให้เราสามารถที่จะมีความสามารถสูงขึ้นถูกไหมครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราทำอย่างงี้อยู่บ่อยๆเนี่ยมันก็จะเก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับมันก็จะช่วยทำให้เราไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องสมองเสื่อมนี่ต้องทำเป็นทุกอย่างเลยนะครับโอเควันนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คราวหน้าครับสวัสดีครับ